예. 예, 여러분 안녕하십니까? ครับสวัสดีครับ 식사를 많이 하신 모양이네요. รู้สึกว่าทานข้าวกันเยอะนะครับ 대답 소리가 크네요. เพราะรู้สึกว่าเสียงดังกันนะครับ 자, 오늘은 레이기 2장 보시겠습니다. ครับเดี๋ยวในวันนี้จะดูในพระคัมภีร์เลวีนิติบทที่2นะครับ 1절에서 3절까지입니다. ตั้งแต่ข้อที่1ถึง3ครับ 레이기 2장 1절에서 3절입니다. เลวีนิติบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1ถึง3นะครับเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงมอนิเตอร์ด้วยนะครับเมื่อผู้ใดนำธัญบูชามาเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าก็ให้ผู้นั้นยอดแป้งมาถวายให้เขาเทน้ำมันลงที่แป้งและใส่กำยานด้วยแล้วนำมาให้บุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตผู้ถวายบูชาจะหยิบยอดแป้งคลุกน้ำมันกำมือหนึ่งกับกำยานทั้งหมดออกและปุโรหิตจะเผาเครื่องบูชาส่วนนี้เป็นส่วนอนุสรณ์บนแท่นคือบูชาด้วยไฟเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระเจ้าส่วนธัญบูชาที่เหลืออยู่นั้นจะเป็นของอาโรนและบุตรของเขาเป็นส่วนบริสุทธิ์อย่างยิ่งจากเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้า 여러분 메뚜기 아십니까? ทุกท่านรู้จักตั๊กแตนไหมครับ 하루는 이제 메뚜기가 이제 놀고 있는데 ครั้งหนึ่งครับก็มีตั๊กแตนเนี่ยกำลังเล่นอยู่ครับ 너무 재미가 없어요. แต่เขารู้สึกเบื่อมากเลยครับ 좋은 친구 없나? มีเพื่อนไหนที่เป็นเพื่อนที่ดีห 좀 รือเปล่า 좋은 친구 만나가지고 재밌게 좀 놀고 싶다. อยากจะเจอเพื่อนที่ดีและเล่นอย่างสนุก 그러다가 이제 누구를 만났냐면 แล้วได้ไปเจอ 하루살이를 만났어요. ไปเจอกับแมงเม่าครับ 와, 이때까지 만난 친구 중에 จากที่เพื่อนที่เคยเจอมา 이렇게 재미있는 친구 처음 봤어요. เพิ่งเคยเจอเพื่อนที่สนุกขนาดนี้ครับ 이 하루살이만 정말 즐겁게 놀았어요. แล้วเล่นอย่างสนุกเลยครับกับแมลงเม่า 야, 하루살이야, 내가 너 만나서 너무 오늘 즐거웠다. นี่แมลงเม่าวันนี้ฉันพบกับเธอแล้วรู้สึกดีใจมากสนุกมากเลย 내일 또 만나자 그랬어요. แล้วไปได้พูดไปครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะ 하루살이가 내일 또 만나자고. แมงเม่าก็เลยพูดว่าพรุ่งนี้เจอกันอีกเหรอ 내일이 어디 있지? พรุ่งนี้มันมีด้วยเหรอ 내일이 뭐야? พรุ่งนี้คืออะไรเหรอ 자, 하루살이는 하루밖에 못 살아요. แมลงเม่ามีชีวิตแค่วันเดียวครับ 그 하루살이에게는 내일이 없어요. สำหรับแมลงเม่าแล้วไม่มีพรุ่งนี้ครับ 메뚜기는 1년 동안 살아요. แต่ตั๊กแตนมีชีวิต1 ปีครับ 메뚜기에게는 그제 내일이 있어요. สำหรับตั๊กแตนแล้วมีพรุ่งนี้ครับ 그래 메뚜기가 오늘 하루 즐겁게 이래 놀았으니까 แล้วพอตั๊กแตนวันนี้เล่นอย่างสนุก 야 내일 또 만나자. พรุ่งนี้เจอกันอีกนะ 그 하루살이 내일이 없으니까 แต่แมลงเม่าไม่มีพรุ่งนี้ครับ 내일이 뭔지를 이해를 못하는 거예요. ก็เลยไม่เข้าใจครับพรุ่งนี้คืออะไร 내일이 뭐야? พรุ่งนี้คืออะไรหรอ 응? 내일이 어디 있어? พรุ่งนี้มันมีด้วยเหรอ 야 진짜 이해가 안 간다. ไม่เข้าใจเลย 여러분 하루살이가 이해가 안 가지만 ถึงแมลงเม่าจะไม่เข้าใจ 내일이 있어 없어요? พรุ่งนี้มันมีไหมครับ 또 대답 안 하시네. ไม่ตอบอีกแล้วนะครับ 여러분 내일이 있어 없어요? พรุ่งนี้มันมีไหมครับ 하루살이에게 없지만 กับแมลงเม่าอาจจะไม่มี 메뚜기에게 있어요. แต่ตั๊กแตนมันมีครับ 그래서 메뚜기가 내일 만나자고 한 거예요. ตั๊กแตนก็เลยพูดว่าเจอกันพรุ่งนี้ครับ 그 내일 이제 그 장소에 이제 갔어요. พอวันถัดมาตั๊กแตนไปหาที่นั่น 하루살이를 아무리 찾아도 만날 수가 없었어요. ไม่ว่าจะหาแมลงเม่ายังไงก็ไม่เจอครับ 왜냐면 하루살이는 하루밖에 못 사니까. เพราะแมลงเม่ามีชีวิตแค่วันเดียว 메뚜기가 너무 섭섭했어요. ตั๊กแตนก็เลยรู้สึกเสียใจมากเลยครับ 야 어제 너무 재밌었는데. โอ้โหเมื่อวานสนุกมากเลย 이 친구 만나서 너무 좋았는데. เมื่อวานได้เจอกับเพื่อนคนนั้นสนุกดีมากเลย 또 좋은 친구 없냐? ไม่มีเพื่อนคนไหนที่ดีแบบนี้แล้วหรอ 좀 좋은 친구 만나서 재밌게 놀았으면 좋겠다. อยากจะเจอเพื่อนที่ดีแล้วเล่นอย่างสนุก 그러다 개구리를 만났어요. แล้ว 개구리.
แล้วไปเจอกบครับ 개구리 만나니까 เมื่อไปเจอกบ 하루살이보다 더 재미가 있어요. สนุกยิ่งกว่ากบเนี่ยสนุกยิ่งกว่ามันนอกซะ 하루 อีกครับ 너무 재밌게 놀았어요. ก็เลยเล่นอย่างสนุกเลยครับ 그리고 이제 메뚜기가 야 내일 만나자. แล้วตั๊กแตนก็เลยพูดว่าเจอกัน 내일 พรุ่งนี้นะ 만나자. โอเคเจอกันพรุ่งนี้ 내일 또 만나서 또 즐겁게 놀았어요. วันถัดมาก็เจอกันอีกแล้วก็เล่นอย่างสนุกครับ 일주일 동안 즐겁게 놀고 เล่นอย่างนั้นเป็นเวลา1 อาทิตย์ 한 달간 즐겁게 놀고 เล่นอย่างสนุกเป็นเวลา1 เดือน 너무 재밌었어요. รู้สึกสนุกมากเลยครับ 하루만 즐겁게 노는 게 아니고 ไม่ใช่เล่นสนุกกันแค่วันเดียวครับ 몇 달 동안 즐겁게 노니까 친구 너무 좋다. เล่นอย่างสนุกเป็นเวลาหลายเดือนก็รู้สึกว่าอุ๊ยเพื่อนคนนี้ดีมากเลย 봄이 지나고 แล้วเวลาก็ผ่านไป 여름이 지나고 ไป3 เดือน 가을이 6 เดือน 지나고 ไป9 เดือน 이제 겨울이 가까웠어요. จนใกล้ถึงฤดูหนาว 이제 개구리가 메뚜기에게 이야기했어요. แล้วกบก็เลยบอกกับตั๊กแตน 여러분 ครับ 개구리는 이제 겨울 잠을 자야 되거든요. อย่างกบเนี่ยต้องจำศีลครับ 그 메뚜기 보고 이야기를 했어요. ก็เลยบอกกับตั๊กแตนครับ 내년에 만나자고 이야기했어요. บอกกับตั๊กแตนว่าเจอกันปีหน้านะ 메뚜기가 내년이 뭐야? ตั๊กแตนก็เลยถาม ปีหน้าคืออะไรเหรอ 내년이 어디 있어? ปีหน้ามันมีด้วยเหรอ 여러분 이제 개구리는 겨울잠을 자고 내년이 있어요. อย่างกบเนี่ยจะจำศีลในฤดูหนาวแล้วมี 메뚜기는 ปีหน้า 1년밖에 못 살아요. แต่ปกติตั๊กแตนจะมีชีวิตแค่ปีเดียว 내년을 본 적이 없어요. ไม่เคยเห็นปีหน้าครับ 내년이 뭐야? ปีหน้าคืออะไรเหรอ 내년이 어디 있어? ปีหน้ามันมีซะที่ไหนล่ะ 아니 있어. มันมี 내년에 만나면 돼. เจอกันปีหน้านะ 메뚜기가 이해가 안 갔어요. ตั๊กแตนไม่เข้าใจครับ 자, 메뚜기가 이해 안 가지만 내년에 있어 없어요? ถึงตั๊กแตนจะไม่เข้าใจแต่ปีหน้ามันมีไหมครับ 있죠, 그죠? มีใช่ไหมครับ 메뚜기가 이해 안 간다고 없는 게 아니고 มันไม่ใช่ว่าตั๊กแตนไม่เข้าใจแล้วมันจะไม่มี 개구리에게는 분명히 내년이 있어요. แต่สำหรับกบแล้วเนี่ยมันมีปีหน้าอย่างแน่นอนครับ 자, 우리 인생은 그죠? 요즘 아주 이제 어술이 좋아가지고 คืออย่างชีวิตของเราเองการแพทย์พัฒนามาก 우리가 이 몸을 가지고 한 100년 정도 이래 살아요. เราก็จะใช้ร่างกายนี้อยู่ประมาณ100 ปี 그럼 이제 우리가 이제 100년 살다가 이제 죽습니다. เราใช้ชีวิตประมาณ100 ปีแล้วตายครับ 그럼 죽어서 어디 가죠? 영원한 세계를 가야 돼요. เมื่อเราตายไปแล้วก็ต้องไปชีวิตที่นิรันดร์ครับ 그 사람들이 이제 죽는 것만 봤지 ผู้คนเคยเห็นแต่คนตาย 영원한 세계가 뭔지를 잘 몰라요. แต่ไม่รู้ว่าโลกนิรันดร์นี้มันคืออะไร 영원한 세계가 어디 있어? โลกนิรันดร์มันมีที่ไหนล่ะ 야, 이해가 안 가네. ไม่เข้าใจ 죽으면 그뿐이지. ตายก็จบไม่ใช่เหรอ 그건 인간이 몰라서 그렇지. นั่นมนุษย์ไม่รู้ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ 하나님은 성경에 แต่ในพระคัมภีร์ 우리 인간에게 영원한 생명을 약속하셨어요. พระเจ้าได้สัญญาชีวิตนิรันดร์ไว้กับเราครับ 그리고 아들을 믿는 자에게 영원한 생명을 주시겠다고 약속하셨어요. กับผู้ที่เชื่อในพระบุตรนั้น พระเจ้าสัญญาว่าจะให้ชีวิตนิรันดร์ครับ 그래 인간이 이해가 안 가고 ถึงมนุษย์เราจะเข้าใจไม่ได้ 인간이 없다고 해서 없는 게 아니고 และก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อและจะไม่มี 영원한 세계가 있어요. แต่มันมีโลกที่นิรันดร์อยู่ครับ 자, 이사야 55장을 한 펴 보십시다. เราจะไปเปิดดูในอิสยาห์บทที่ 이사야 55นะครับ 55장 8절에서 9절. ในอิสยาห์บทที่55ตั้งแต่ข้อที่8และ9นะครับ 이사야 55장 8절에서 9절. อิสยาห์บทที่55ข้อที่8 9นะครับ 저는 언젠가 이 말씀이 너무 좋았어요. คือครั้งหนึ่งเนี่ยผมชอบพระคำนี้มากเลยครับ 자, 한번 자 55장 8절 한번 읽어보세요. ครับจะอ่านตั้งแต่ข้อที่8นะครับเพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้าทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิธีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดวิธีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น 자, 8절을 한번 펴보십시오. 8절. ครับขอดูในเปิดในข้อที่8ก่อนนะครับ 자, 여기 보면 여호와의 말씀에 ในนี้ได้บอกว่า 내 생각은 너희 생각과 다르다. ความคิดของเราไม่เป็นความคิดของ 내 เจ้า 길은 너희 길과 다르다. ทางของเจ้าไม่เป็นวิธีของเรา 여러분 하나님은 이제 하나님 생각하고 คือความคิดของพระเจ้า 인간이 가진 생각이 다르다 그랬어요. กับความคิดที่มนุษย์เรามี 내 ไม่เหมือนกั 길과 น 너희들 다
내 길과 너희 길도 다르다. และทางของเราและทางของเจ้าก็ไม่เหมือนกัน 여러분 하나님은 우리하고 달라요. พระเจ้ากับเราแตกต่างกันครับ 자, 하나님이 우리하고 같으면 하나님은 인간이에요. ถ้าพระเจ้าเหมือนกับเรางั้นพระเจ้าก็เป็นมนุษย์ครับ 여러분 하나님이 우리와 다르기 때문에 하나님이에요. เพราะพระเจ้าไม่เหมือนกับเราพระเจ้าก็เลยเป็นพระเจ้าครับ 그럼 얼만큼 다르냐? งั้นแตกต่างกันขนาดไหน 자, 9절을 보세요. ดูในข้อที่ 9 นะครับ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลก 하늘이 땅보다 높은 같이 เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลก 내 ทันใด 길은 너희 길보다 높고 วิถีของเราสูงกว่าทางของ 내 เจ้า 생각은 너희 생각보다 높다. และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้า 와, 너무 멋지다. รู้สึกว่าดีมากเลยครับ 하나님과 우리 차이가 ความแตกต่างระหว่างเราและพระเจ้า 생각과 길의 차이가 ความระหว่างความแตกต่าง 하늘과 땅 차이다. ความคิดและทางเท่าเราฟ้ากับดิ่งครับ 와, 하나님하고 우리하고 하늘과 땅 차이구나. โอ้พระเจ้ากับเราแตกต่างกันเราฟ้ากับดินเลยเหรอ 근데 사람들이 이제 하나님을 믿을 때 แต่ตอนที่ผู้คนเชื่อพระเจ้า 그죠? 내가 이해가 가야 되고 เราจะต้องเข้าใจ 내 생각과 맞아야 되고 เราต้องตรงกับความคิดของเรา 말도 안 되는 소리예요. เป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ 하나님과 우리가 하늘과 땅 차이인데 พระเจ้ากับเราแตกต่างกันเราฟ้ากับดินครับ 여러분 하나님은 그죠? 우리 인간이 할 수 없는 일을 하시고 พระเจ้าทรงทำในสิ่งที่มนุษย์เราทำไม่ได้ 하나님은 모든 것을 하실 수 있고 พระเจ้าทรงกระทำได้ทุกอย่าง 여러분 그분이 하나님인데 ท่านนั้นคือพระเจ้าครับ 여러분 인간은 할 수 없는 일이 너무 많아요. แต่มนุษย์เรามีสิ่งที่ทำไม่ได้เยอะมากเลยครับ 그 사람들이 이제 자꾸 하나님을 자기에게 맞춰요. แล้วคือผู้คนอาจจะชอบเอามาเปรียบเทียบให้มันตรงกับตัวเองครับ 그 하나님을 인간으로 끌어내려요. คือพยายามดึงพระเจ้าลงมาให้เหมือนมนุษย์ครับ 하나님 나에게 맞춰주세요. พระเจ้าให้มันตรงกับฉันหน่อยเถอะ 예를 들어서 제 손녀가 있어요. สมมติว่าผมมีหลานสาว 내가 자꾸 손녀에게 맞추면 ถ้าผมปรับให้เข้ากับหลานสาว 손녀 수준이 돼요. ผมจะมีระดับเท่ากับหลานสาว 그럼 ครับ 손녀가 나에게 맞추면 แต่ถ้าหลานสาวปรับให้เท่ากับผม 할아버지 수준이 돼요. ก็จะมีระดับเท่ากับผมครับ 아주 수준이 높아지는 ก็ 거예요. จะมีระดับที่สูงขึ้นมากเลยครับ 그리고 인간이 이제 하나님 พระเจ้า 좀 나에게 맞춰주세요. ปรับให้เท่ากับผมเถอะ 이해가 안 가요. ผมไม่เข้าใจ 내 생각 너무 안 맞다니까요. มันไม่ตรงกับความคิดของฉันเลย 그러면 하나님 아니에요. ถ้าอย่างนั้นนั่นก็ไม่ใช่พระเจ้าครับ 하나님은 어떤 분이시냐면 พระเจ้าเป็นคนแบบไหน 우리 ครับ 수준을 하나님의 수준까지 끌어올려서 ได้ดึงเราระดับของเราให้ขึ้นไปถึงพระเจ้า 그죠? 하나님처럼 그죠? 만드셨는데 แล้วได้ทรงทำให้เป็นเหมือนพระเจ้า 진짜 하나님처럼 살도록 만들었어요. ทรงสร้างให้เหมือนพระเจ้าเลยครับ 그러니까 우리 수준이 올라가면 งั้นถ้าระดับของเราขึ้น 하나님처럼 살 수 있어요. ก็สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนพระเจ้าครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 여러분 인간처럼 사는 것하고 การที่ใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ 여러분 하나님처럼 사는 게 어떤 게 좋아요? กับการที่ใช้ชีวิตเหมือนพระเจ้าอะไรดีกว่าครับอันนี้ 그냥 나처럼 살고 싶어요. อยากจะใช้ชีวิตเหมือนผมเหรอครับ 예수님이 이 땅에 오셔가지고 พระเยซูได้ลงมาบนโลกนี้ 한 번도 인간에게 이해가는 이야기 안 하시더라고. ไม่เคยพูดในสิ่งที่มนุษย์เข้าใจได้ครับ 인간에게 안 맞추더라고. ไม่ปรับเข้าหามนุษย์ครับ 근데 어떤 믿음의 사람들은 ถ้าดูคนแห่งความเชื่อเองก็เหมือนกันครับ 그 마음을 발견하고 จะค้นพบจิตใจ 내가 이해 안 가지만 ถึงฉันจะไม่เข้าใจ 내 생각에 안 맞지만 ถึงจะไม่ตรงกับความคิดของฉัน 하나님에게 딱 맞추니까 แต่ปรับเข้าหาพระเจ้าครับ 막 예수님이 팍 일을 하시고 พระเยซูก็ได้ทำงานครับ 심지어 죽은 지 나흘 된 나사로도 살리고 แม้กระทั่งลาซารัสที่ตายก็ทำให้ฟื้นขึ้นครับ 어마어마한 일을 하실 뿐만 아니라 แล้วก็ได้กระทำไม่ใช่สิ่งที่มันมาเล็กๆครับ 정말 내가 할 수 없는 일을 하시더라고. แต่ได้ทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยครับ 여러분 믿음의 세계는 โลกแห่งความเชื่อ 내가 이해가 안 가야 돼요. เราต้องไม่เข้าใจครับ 내 생각하고 안 맞는 게 정상이에요. การที่ไม่ตรงกับความคิดของเราเป็นปกติ 나하고 ครับ 하나님하고 다르기 때문에. เพราะพระเจ้ากับเราต่างกันค 그럼 รับ 여러분들 여기 와가지고 ทุกท่านมาที่นี่ครับ 야 하나님이 이렇게 말씀하시네. อ๋อพระเจ้าตรัสอย่าง 야, นี้นี่เอง 하나님이 나하고 다르네. แตกต่างจากฉัน 여러분 하나님은 우리 인간 같으면 말로고 하나님 믿어요. ถ้าพระเจ้าเหมือนมนุษย์เราแล้วเราจะเชื่อพระเจ้าไปทำไมล่ะครับ 맞지요? ถูกไหมครับ
또 대답 안 하시네. ไม่ตอบอีกแล้วนะครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ맞습니다 야, 우리 하나님 믿으면 멋져요. คือถ้าเชื่อพระเจ้าพระเจ้าของเราเท่มากเลยครับ 매이지도 않고, ไม่ยึดติดกับอะไร 그죠? 사단에게 잡히지도 않고, ไม่ถูกมารจับด้วย 진짜 자유롭고, แล้วเป็นอิสระมาก 행복하고, และมีความสุข 멋진 인생을 살 수 있어요. และสามารถใช้ชีวิตที่ดีมากครับ 여기 오신 분들은 ทุกท่านที่มาที่นี่ 진짜 그걸 제대로 배우면 ถ้าได้เรียนรู้สิ่งนี้อย่างชัดเจน 세상의 어떤 사람보다도 ไม่ว่าจะเป็นคนไหนบนโลกนี้ 최고의 삶을 살 수가 있어요. สามารถใช้ชีวิตที่เยี่ยมยอดที่สุดได้ครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 좀 부족해도 괜찮고, ต่อให้เราบกพร่องสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร 좀 ครับ 못나도 괜찮아요. ต่อให้เราด้อยสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ 하나님과 마음을 합하면 ถ้าเรากับพระเจ้าเหมือนกัน 정말 여러분이 만날 수 없고 경험할 수 없는 세계를 만나게 돼요. ทุกท่านจะได้พบกับโลกที่เราไม่สามารถประสบการณ์หรือไม่สามารถเจอได้ครับ 자, 오늘 제가 이제 성경을 읽었습니다. วันนี้ผมได้อ่านในพระคัมภีร์ครับ 이 성경이 가장 중요한 게 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญมากในพระคัมภีร์ก็คือ 이 성경 전체는 딱 두 가지로 나누어요. พระคัมภีร์ทั้งหมดจะแบ่งเป็นสองอย่างครับ 이 성경이 우리에게 진짜 하고 싶은 이야기가 있어요. มันมีเรื่องหนึ่งมันมีสิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์อยากจะพูดกับเราครับ 이 성경 이제 창세기부터 요한계시록까지 ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ 이 구원자이신 예수님에 대한 이야기로 가득 찼어요. จะเต็มไปด้วยเรื่องของพระผู้ช่วยให้รอดของเราคือพระเยซูนี้เต็มไปหมดเลยครับ 그 구원자이신 예수님의 이야기를 성경 전체에 계속 이야기하고 있어요. พระคัมภีร์ทั้งหมดกำลังพูดถึงพระผู้ช่วยให้รอดนี้พระเยซูนี้ตลอดเลยครับ 반대로 이제 우리 이야기도 들어가 있는데 แล้วมันก็มีเรื่องของเราเข้าไปอยู่ด้วยครับ 우리는 피구원자예요. เราเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 무슨 말인가 알겠습니까? เข้าใจใช่ไหมครับ 다시 말해 구원자이신 예수님 이야기하고 มีเรื่องของพระเยซูที่เป็นพระผู้ช่วย 구원을 받아야 될 피구원자인 우리에 대한 이야기를 성경에서 이야기했어요. และมีเรื่องของเราที่เราจะต้องถูกได้รับการช่วยนี้อยู่ 예수님이란 뜻이 뭐죠? ความหมายของพระเยซูคืออะไรครับ 예수란 뜻이 뭐지요? ครับความหมายของพระเยซูคืออะไรครับ 예수란 뜻이 뭔지 몰라요? ไม่รู้ความหมายของพระเยซูหรอครับ아까 구원자라고 대답했어요. 아까 구원자라고 대답했어요. 그냥 구원자라고 이야기만 하지 말고 อย่าพูดแต่ว่าพระผู้ช่วยให้รอดอย่างเดียวนะครับ 성경은 이는 저가 자기 백성을 구원할 자 이제 구체적으로 이야기했죠. ในพระคัมภีร์จะบันทึกว่าเป็นผู้ที่จะช่วยประชาชนของเราให้รอด 간략하게 이야기하면 이제 구원자인데 ถ้าพูดสั้นๆคือพระผู้ช่วยนั่นเองครับ 정말 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 자 เป็นผู้ที่จะช่วยประชาชนของท่านให้รอดจากความ 사실 บาป 우리가 이제 자기 백성들인데 คือพวกเราเป็นประชาชนของ 우리가 ท่าน 이제 죄에 빠져 있어요. และเราก็จมอยู่ในความบาป 우리는 구원을 받아야 될 피구원자예요. เราเป็นผู้ที่ต้องถูกช่วยให้รอดครับ 그런 우리를 구원하러 오신 분이 예수님이에요. และพระเยซูเป็นผู้ที่มาช่วยเราครับให้ร 그래서 อ 이 ด 성경 전체는 예수님에 대한 이야기예요. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของพระเยซูครับ 그래서 이 성경이 진짜 강조하는 것은 และสิ่งที่พระคัมภีร์เน้นก็คือ 예수님만 구원자다. มีแค่พระเยซูเท่านั้นที่เป็นพระผู้ช่วย 예수님은 구원자다. พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย 반대로 우리는 구원을 받아야 될 피구원자다. ตรงกันข้ามเราเป็นผู้ที่ถูกช่วย 자, 여러분 사도행전 4장 12절을 보세요. เราจะดูในกิจการของอัครทูตบทที่ 4 นะครับ 사도행전 4장 12절. บทที่ 4 ข้อที่ 12 นะครับ 이 자막으로 좀 올려주세요. ครับ เดี๋ยวขอขึ้นสไลด์ด้วยนะครับ 이 앞에도 좀 올려주시면 좋겠는데. ข้างหน้านี้ด้วยนะครับครับ 모니터 영상에 자막을 좀 올려주세요. ครับ ตอนนี้มอนิเตอร์ไม่ได้ขึ้นนะครับ ช่วยเอาขึ้นมอนิเตอร์ด้วยนะครับ 한번 읽어보세요. 그러면 ครับ เดี๋ยวจะอ่านนะครับ 빨리 올려주세요. ในผู้อื่น
ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย ด้วยว่าน้ำอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฝา 자, 여기 너무 재밌는 이야기가 ในนี้สิ่งที่มันสนุกมากๆก็คือ 다른 이로서는 구원을 얻을 수가 없다. บอกว่าเราไม่สามารถรอดโดยผู้อื่น 천하 인간의 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없다. นามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ 자, ทั่วใต้ฝา 하나님은 여러분 이 세상에 어떤 누구도 그죠? 우리를 구원할 수가 없어요. คือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ ไม่สามารถช่วยเราได้ครับให้รอด 천하 인간에 ในมนุษย์ทั่วโลกครับใต้ฝา 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없다. ไม่มีทางที่จะให้นามอื่นที่จะให้ความรอดกับเรา 천하 인간의 구원을 얻을 만한 이름은 예수. และที่เราสามารถได้รับความรอดจากใต้ฟ้านี้ได้มีแค่เยซูคนเดียว 예수님만 구원자지. มีแค่พระเยซูเท่านั้นที่เป็นพระผู้ช่วย 이 세상에 구원자 없어요. ในโลกนี้ไม่มีพระผู้ช่วยอื่นครับ 다 가짜예요. เป็นของปลอมทั้งหมดครับ 이 세상에 많은 종교가 있는데 ในโลกนี้มีศาสนาที่มากมายครับ 그들은 구원자 아니에요. แต่นั่นไม่ใช่พระผู้ช่วยครับ 그들은 인간이에요. นั่นเป็นมนุษย์ครับ 우리와 똑같은 인간이에요. เป็นมนุษย์ที่เหมือนกับเราครับ 그들도 피구원자예요. พวกเขาเองจะต้องเป็นผู้ที่ถูกช่วยเหมือนกันค 그들도 รับ 죽음을 이기지 못해서 죽었어요. พวกเขาเองก็เอาชนะความตายไม่ได้และตายไปครับ 여러분 구원자라고 생각하는 모든 사람 죽었어 안 죽었어요? คนที่เราคิดว่าเป็นพระผู้ช่วยตายกันทุกคนไหมครับ 여러분 이슬람이 말하는 마호메스 죽었어 안 죽었어요? หรือไม่ว่าจะเป็นมาโฮมัดที่ทางอิสลามพูดตายไปหรือยัง 석가모니는 ครับ 죽었어 안 죽었어요? หรือว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ตายไปห 죽음을 รือยังครับ 이겼어요? เอาชนะความตายได้ไหมครับ 예수님은 완벽한 구원자예요. แต่พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยที่สมบูรณ์แบบครับ 죽음을 이기셨어요. เอาชนะความตายครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ맞습니다 사람들은 예수님을 잘 몰라요. แต่ผู้คนไม่ค่อยรู้จักพระเยซูครับ 예수님은 완벽한 구원자예요. พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยที่สมบูร 우리 ณ์แบบ 인간을 죄에게서도 구원할 뿐만 아니라 ไม่ใช่ช่วยมนุษย์เราจากความบาปเท่านั้น 모든 병에서도 구원하실 수 있고 แต่เป็นผู้ที่ช่วยจากทุกๆอย่าง 우리 연약함, จากความอ่อนแอขอ 우리 งเรา 모자람, 우리의 모자람, ความด้อยของเรา 심지어 죽은 지 나흘 되는 나사로도 살리셨어요. แม้กระทั่งลาซารัสที่ตายไป4 วันแล้วก็ยังช่วยให้รอด 예수님은 다 구원하실 수 있어요. พระเยซูสามารถช่วยทั้งหมดเลยครับ 근데 세상에 어느 것도 구원자가 안 돼요. แต่ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นพระผู้ช่วยได้ 예를 ครับ 들어서 38년 된 병자가 베데스다에 먼저 들어가는 자는 낫게 된다는 이야기를 들었어요. ชายป่วย38 ปีได้ยินข่าวว่าถ้าใครลงไปในสระเบธาธาจะหายจากโรค 거기서 38년 동안 기다렸어요. ก็เลยรอเป็นเวลา38 ปี 병이 나았습니까? แต่หายจากโรคไหมครับ 천사가 가끔 내려와 물을 동하게 하는데 จะมีบางครั้งที่ทูตสวรรค์ลงมาทำให้น้ำกระเพื่อม 먼저 들어가는 자는 낫게 된다. ใครที่เข้าไปก่อนจะหาย 그 소리 듣고 그 자리에 앉아 있었는데 เมื่อตอนที่ได้ยินก็เลยได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นครับ 야 사람들이 다 떠났어요. แต่ผู้คนจากไปกันหมดเลยครับ 여러분 38년 된 병자가 진짜 구원자이신 예수님을 만났어요. ชายป่วย38 ปีได้พบกับพระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วย 우리 ให้ 예수님 รอดจ 너무 ริงๆครับ 멋져요. 우리 예수님 너무 멋져요. และพระเยซูของเรานี่เท่มากเลยครับ 한마디로 일어서게 하더라고. ด้วยคำเดียวทำให้เขาลุกขึ้นครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 12년 동안 피가 새어나오는 그 병자가 있었어요. มีคนป่วยคนหนึ่งที่เลือดไหลเป็นเวลา12 ปี 여자가 이제 불결기를 지나면 이제 피가 새어나와요. คือเมื่อตอนที่ถึงเวลาหนึ่งผู้หญิงจะมีเลือดไหลออกมาครับ 그죠? 며칠이면 끝이 나는데 แต่ผ่านไปไม่กี่วันแล้วมันจะหยุดครับ 여자가 야 한 달이면 끝이 나겠지. ไปเดือนไม่ถึงเดือนก็ 두 หมด 달이면 แล้วค 끝이 รับ 나겠지 했는데 ก็คิดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งคงจะ 12년 동안 หยุด 피가 새어나오는 거예요. แต่เลือดไหลเงี้ยครับเป็นเวลา10 ปี 그래 많은 의원을 찾아갔어요. ก็เลยไปหาหมอที่มากมายครับ 하여튼 이야기 듣고 뭐 멀리까지 찾아갔어요. ไปหาหมอที่อยู่ไกลมากก็ไปหา 그 물어보면 다 고쳐준다 했는데 บอกตอนถามเนี่ยบอกว่าจะรักษาได้ทั้งหมดทุกอย่าง 오히려 그지 그 의원들 때문에 많은 괴로움을 받았다고 이야기를 해요.
แต่กลับกลายเป็นว่าเพราะหมอเหล่านั้นยิ่งได้รับความ 여러분 ทุก 진짜 ข์ 세상에 어떤 것도 그 여자를 구원하실 수가 없었어요. คือไม่ว่าจะอะไรในโลกนี้ก็ไม่สามารถช่วยผู้หญิงคนนี้ได้ครับ 그 여자가 예수님의 소문을 듣고 เมื่อผู้หญิงคนนี้ได้ยินข่าวของพระเยซู 예수님의 옷가에만 손을 댔는데도 แค่ไปแตะชายฉลองของพระเยซู 혈루 근원이 말라버렸어요. ทำให้เลือดที่ไหลแห้งครับ 예수님은 진짜 완벽한 구원자예요. พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยที่สมบูรณ์แบบครับ 인간의 어떤 것도 구원하실 수 있는 분이에요. เป็นผู้ที่ไม่ว่าจะอะไรของมนุษย์ก็ช่วยได้ทุกอย่างครับ 그래서 우리는 피구원자입니다. เราก็เลยเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 여러분 우리는 죄도 못 이기고 เราเอาชนะบาปก็ไม่ได้ครับ 문제도 못 이기고 ปัญหาก็เอาชนะไม่ได้ 죽음도 못 이기고 ความตายก็เอาชนะไม่ได้ 이게 우리입니다. นี่คือเรา 그래서 ครับ 우리를 피구원자라고 그럽니다. ก็เลยบอกว่าเราเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 진짜 우리는 아무것도 할 수 없어요. เราเป็นผู้ที่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ 정말 자식도 잘 못 키우고 เลี้ยงลูกก็เลี้ยงไม่ได้ 부분 내가 남편한테 잘해야지 ฉันต้องทำดีกับสามี 아내한테 잘해야지 ต้องทำดีกับภรรยา 그것도 마음대로 안 돼요. นั่นเองก็ทำตามใจไม่ได้ 왜 ครับ 마음대로 안 됩니까? ทำไมถึงไม่ได้เป็นไปตามใจเราครับ 우리는 피구원자예요. เพราะเราเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 우리가 구원자가 아니기 때문에 안 되는 거예요. เพราะเราไม่ได้เป็นพระผู้ช่วยเราก็เลยทำไม่ได้ครับ 그럼 우리가 잘해야 되는 게 아니고 มันไม่ใช่เราต้องเก่งครับ 여러분 우리는 피구원자이기 때문에 เราเป็นผู้ที่ถูกช่วย 구원자만 잘하면 돼요. แค่พระผู้ช่วยที่เก่งก็พอครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 여러분 이거 굉장히 중요한 이야기예요. เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ 누구만 잘하면 된다고요? ใครเท่านั้นที่ต้องเก่งนะครับ 아직까지 이해를 잘 못하시는 모양이네. รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ 자, กันแล้วครับ 사람이 물에 빠졌어요. เมื่อตอนที่คนจมน้ำ 이제 도무지 헤엄칠 수가 없어요. จนรู้สึกว่าว่ายน้ำต่อไปไม่ 물에 ไหว 빠진 사람은 살려주세요. 소리치면 돼요. คนที่อยู่ในน้ำก็ตะโกนช่วยด้วย 아주 수영을 잘하는 사람이 달려가가지고 แล้วมีคนที่ว่ายน้ำเก่งมากวิ่งมา 그 사람을 이제 물에서 건져서 และช่วยเขาขึ้นมาจากน้ำ 그죠? 이 바닷가로 이제 옮겨 놓으면 แล้วเมื่อตอนที่ย้ายตัวเขามาถึงริมฝั่ง 그게 이제 구원이듯이 นั่นก็คือช่วยให้รอดครับ 이 사람이 수영을 못 하는데 คนนี้ว่ายน้ำไม่เป็น 거기서 발버둥 친다고 해결되는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าดิ้นรนแล้วจะรอดจากตรงนั้นได้ครับ 구원자가 와서 건져주면 되듯이 ต้องมีคนช่วยให้รอดมาครับ 그죠? 우리는 피구원자거든요. เช่นเดียวกันครับเราเป็นผู้ที่ถูก 그러니까 ช่วย 우리가 잘해야 되는 게 아니고 มันไม่ใช่เราต้องเก่งครับ 우리가 무엇을 해야 되는 게 아니고 ไม่ใช่เราต้องทำอะไรครับ 구원자가 잘하면 돼요. แค่พระผู้ช่วยเก่งก็พอครับ 여러분 태국은 운동 경기 중에 뭘 잘합니까? ในประเทศไทยก็คือในกีฬาเก่ง 여러분 อะไรครับ 태국에 이제 축구 국가대표가 있어요. สมมติว่าในประเทศไทยมีนักฟุตบอลครับ 그럼 예를 이 동남아시아도 이제 막 그죠? 동남아시아 그죠? 축구 대회 할 때 태국도 1등 한번 해봤어요? แล้วตอนที่มีการแข่งฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประเทศไทยเคยได้ที่หนึ่งไหมครับ 한 번도 우승 안 했어요? ไม่เคยเลยหรอครับไม่봤습니다 해봤죠, 그죠? เคยใช่ไหมครับ 여러분 기분 그때 막 이 동남아시아도 축구에 관심이 많더라고요. ผมได้เห็นว่าคือทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองเนี่ยก็สนใจฟุตบอลครับ 어쨌든 막 이 동남아시아에서만큼은 1등 해야 된다. จะต้องได้ที่หนึ่งในอาเซียนให้ได้ 막 열심히 하는데 แล้วจะตั้งใจมากครับ 여러분 우승하면 기분 좋아요, 안 좋아요? แล้วเมื่อตอนที่ชนะเลิศรู้สึกดีไหมครับ 이 축구도 국가 대표만 잘하면 돼요. ฟุตบอลเองครับแค่นักฟุตบอลระดับประเทศเนี่ยเก่งก็พอครับ 내가 축구 잘 못해도 ต่อให้เราเล่นฟุตบอลไม่เก่ง 국가 대표가 너무 축구를 잘해가지고 แต่นักกีฬาประจำประเทศเก่งมากครับ 만약에 태국 국가대표 축구 국가대표 월드컵 우승했다면 태국 난리 날 거예요. สมมติว่านักกีฬาฟุตบอลประเทศไทยครับหรือคนที่เป็นนักกีฬาประจำประเทศเนี่ยได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลกแล้วได้รับชนะเลิศคงจะโอ้โหเกิดเรื่องใหญ่เลย 한 ครั 달 บ 동안 잔치 벌일 것 같아요. คงจะจัดงานเลี้ยงเป็นเดือนเลยครับ 맞아, 맞아요. ถูกไหมครับ 그럼 축구는 누구만 잘하면 돼요? งั้นฟุตบอลใครต้องเก่งครับ 국가대표만 잘하면 돼요. แค่นักฟุตบอลประจำประเทศครับประ 여러분 จำชาติ 신앙도 ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณครับ 누구만 잘하면 되냐면
ใครต้องเป็นคนเก่งครับ 예수님만 잘하면 돼요. พระเยซูเก่งอย่างเดียวก็พอครับ 예수님만 잘하면 돼요. แค่พระเยซูเก่งอย่างเดียวก็พอครับ 그 성경에 이제 곳곳에 보면 ถ้าดูแต่ละที่ในพระคัมภีร์ 피구원자인 우리는 คือคนที่ถูกช่วย 아무것도 할 수 없어가지고 ทำอะไรไม่ได้เลยครับ 간음하다가 현장에서 잡히고 ลงปืนนี้แล้วก็ไปถูกจับ 사마리아 여자처럼 남편 6이 있었는데 이제 내 남편 없어. เหมือนหญิงชาวสมาเรียที่มีสามี6 คนแล้วบอกว่า 어떤 ไม่มี 사람은 날 때부터 소경이 돼가지고 คนบางคน 불쌍한 위치에 있었는데 เป็นคนตาบอดตั้งแต่เกิดแล้วเป็นคนที่น่าสงสารมาก 어떤 사람이든 ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม 구원자이신 예수님이 찾아가서 구원해 주니까 เมื่อพระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วยไปหาและไปช่วย 그 사람이 살아나더라고요. คนนั้นก็รอดครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 누구만 잘하면 돼요? ใครเท่านั้นที่ต้องเก่งครับ 내가 잘해야 돼요? เราต้องเก่งหรอครับ 야, 여러분 이제 이 성경이 재밌는 게 ที่พระคัมภีร์สนุกมากก็คือ 여러분 내가 오늘 오전에도 이야기했지만 เช้าวันนี้ผมก็พูดไปแล้วครับ 세상의 종교들은 คือศาสนาในโลก 자꾸 우리 보고 잘해라 그래요. ชอบบอกให้เราต้องเก่งครับ 야, 너 잘해야 돼. เธอต้องเก่งนะ 너 열심히 해야 돼. เธอต้องตั้งใจ 우리 늘 잘하는 소리 너무 많이 들었어요. เราได้ยินเสียงนี้มาเยอะมากครับต้องเก่งต้องดี 야, 잘해야 돼. ต้องเก่ง 착하게 살아야 ต้องใช้ชีวิตเป็น 돼. คนที่ดี 성경은 그렇게 이야기를 안 해요. แต่พระคัมภีร์ไม่พูดอย่างนี้ครับ 여러분 우리가 잘하면 ถ้าเราเก่ง 예수님과 멀어져요. เราจะออกห่างจากพระเยซูครับ 구원자하고 멀어져요. จะห่างไกลไปจากพระผู้ 이 ช่วยครับ 마귀가 우리를 속여가지고 เพราะมารจะมาหลอกเราครับ 자꾸 우리를 하나님하고 끊어지기도 했지만 ทำให้เราตัดขาดจากพระเจ้าก็จริงครับ 자꾸 예수님은 완벽한 구원자인데 พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยที่สมบูรณ์แบบ 예수님하고 자꾸 멀어지게 하려고 แต่อยากจะให้เราได้ออกห่างจากพระเยซูไปเรื่อย 자꾸 우리가 잘하려고 하는 거예요. ๆและชอบทำให้เราเก่งอย่างเดียวเลยครับ 자, 물에 빠졌어요. สมมติว่าจมน้ำ 이제 막 죽을 위치에 있는데 ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องตาย 이제 구원자가 건지러 왔어요. แล้วพระผู้ช่วยมาช่วย 아, 됐어요. อ๋อไม่เป็นไรหรอก 내가 할 거예요. ฉันขอทำเอง 내가 끝까지 해서 살아날 거예요. ฉันจะว่ายไปถึงฝั่งเองแล้วจะรอดเอง 여러분, 그럼 구원자가 구원할 수 있어 없어요? ถ้าอย่างนั้นพระผู้ช่วยจะมาช่วยให้รอดได้ไหมครับ 여러분, 우리가 잘하면 잘할수록 ยิ่งเราเป็นคนเก่ง 우리가 열심히 하면 할수록 ยิ่งเราตั้งใจและพยายาม 구원자이신 예수님과 자꾸 멀어져요. ยิ่งออกห่างจากพระเยซู 여러분, ซึ่งเป็นพระผู้ช่วยครับ 가장 가까우려 그러면 ถ้าเราจะใกล้ชิดกับพระเยซูที่สุด 하나님 나 못해요. พระเจ้าผมทำไม่ได้ 나 ครับ 죄도 못 이겨요. ผมเอาชนะความบาปก็ไม่ได้ 나 저 사람 못 뛰어넘어요. ผมไม่สามารถกระโดดข้ามคนนี้ได้ครับ 나 정말 문제도 잘 못 이겨요. ผมไม่สามารถที่จะชนะปัญหานี้ 진짜 나는 안 돼요. ผมไม่ได้จริง ๆครับ 자, 그런 위치에 있는 사람들이 다 구원자이신 예수님 만나가지고 คนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ทุกคนจะได้พบกับพระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วย 다 살아나더라고요. แล้วรอดกันหมดครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 우리는 구원자 아닙니다. เราไม่ใช่พระผู้ช่วยนะครับ 예수님만 구원자입니다. มีแต่พระเยซูที่ต้องเป็นผู้ 예수님이 ช่วย 구원자인데 พระเยซูเป็นผู้ช่วย 어느 정도까지만 구원하시는 게 아니고 ไม่ใช่ช่วยถึงแค่จุดหนึ่งครับ 예수님은 완벽하게 모든 것을 할 수 있는 구원자예요. แต่พระเยซูเป็นผู้ช่วยที่ทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบครับ 어떤 문제도 ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม 어떤 병도 ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม 어떤 죽음도 ไม่ว่าจะเป็นความตายอะไรก็ตาม 예수님은 다 하실 수 있어요. พระเยซูสามารถทำได้ทั้งหมดครับ 자, 오늘 아침 제가 이야기를 했습니다. เช้าวันนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วครับ 진짜 우리 인생의 문제가 뭐냐? ปัญหาจริงๆในชีวิตของเราคืออะไรครั 첫 บ 번째는 죄 때문이에요. อย่างแรกคือเพราะความบาป 죄는 하나님과 우리를 끊어놨어요. ความบาปได้ตัดเราออกไปจากพระเจ้า 이 건물을 그렇게 잘 지어도 ตึกนี้สร้างได้ดีมากครับ 연결이 끊어지면 แต่เมื่อตอนที่ตัดขาด 전기가 안 들어오면 และไฟฟ้าไม่เข้ามา 여러분 이 수양회 할 수 있겠어요? งั้นจะจัดงานอบรมได้ไหมครับ 막 에어컨 다 꺼놓고 ปิดแอร์หมดเลยครับ 방송 다 꺼놓고 ปิดเครื่องเสียงหมดเลยครับ 이막 더운데 막 그래도 참자고 있을 수 있어요? ถึงแม้จะร้อนทนเถอะและทนได้ไหมครับ 아무리 좋은 건물도 ไม่ว่าจะเป็นตึกที่ดีขนาดไหน 끊어지면 아무 แต่ 소용없듯이 ถ้าตัดขาดไม่มีประโยชน์อะไรเลย 이 ครับ 죄가 무서운 것은 ที่ความบาปนี้น่ากลัวก็คือ 하나님과 우리 사이를 끊어놔 버렸어요. ตัดเราออกจากพระเจ้าครับ 두 번째는 뭐냐면 อย่างที่สองก็คือ 사단이 우리를 하나님과 멀어지게 하는 일을 했어요.
มันได้ทำให้เราห่างจากพระเจ้าครับ 아까 멀어지는 이유가 뭐라 그랬죠? เมื่อสักครู่นี้สาเหตุที่เราออกห่างจากพระเจ้าเพราะอะไรนะครับ 우리 보고 잘하라는 거야. บอกให้เราต้องเป็นคนเก่งเอง 우리가 무엇을 하려고 하는 거야? เราพยายามจะทำอะไรเองครับ 그럼 이제 하나님하고 구원자하고 자꾸 멀어져요. ถ้าอย่างนั้นก็จะออกห่างจากพระผู้ช่วยจากพระเจ้าเรื่อยๆครับ 둘째 아들이 아버지를 찾아갔어요. บุตรคนน้อยได้ไปหาคุณ 아버지 พ่อ 내게 ครับ 돈을 분기 주세요. คุณพ่อขอทรัพย์ที่ตกเป็นของ 나 ข้าพเจ้าด้วย 아버지보다 เถอะ 훨씬 잘할 수 있어요. ฉันเก่งกว่าพ่อได้อย่างแน่นอน 그래서 먼 나라로 가더라고요. ก็เลยไปเมืองไกลเลยครับ 여러분이 잘하면 잘할수록 ยิ่งทุกท่านเป็นคนเก่ง 구원자가 쫙 멀어져요. จะยิ่งออกไกลไปจากพระผู้ช่วยครับ 우리는 피구원자예요. เราเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 우리는 못하는 게 정상이에요. ที่เราไม่เป็นเป็น 우리는 เรื่องปกติ 죄를 ครับ 못 이겨요. เราเอาชนะความบาปไม่ได้ครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 이깁니까? ชนะกันหรอครับ 우리는 문제를 못 이겨요. เราเอาชนะปัญหาไม่ได้ครับ 왜요? ทำไมครับ 피구원자이기 때문에. เพราะเราเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 우리는 선을 행할 수가 없어요. เราไม่สามารถกระทำความดีได้ครับ 피구원자이기 때문에. เพราะเราเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 구원자면 잘하면 돼요. แค่พระผู้ช่วยเท่านั้นที่ต้องเก่งก็พอครับ 그럼 진짜 우리 인생이 행복하려 그러면 งั้นชีวิตเราถ้าจะมีความสุขจริง 구원자를 만나야 되고 ๆ ต้องเจอกับพระผู้ช่วยครับ 우리가 이 구원자에 의해서 우리 인생이 달라져요. และชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปตามพระผู้ช่วย 그럼 นี้ 진짜 이 성경을 통해서 และโดยผ่านทางพระคัมภีร์ 진짜 이 구원자신 예수님을 잘 알면 ถ้าได้รู้จักพระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วยอย่างดี 야 그분이 어떤 분인지 อ๋อคนนี้เป็นคนแบบไหน 그분이 나하고 무슨 상관이 있는지 คนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับฉัน 나를 위해서 어떤 일을 행하셨는지 ได้ทำอะไรเพื่อฉัน 그걸 정확하게 알면 ถ้ารู้สิ่งนี้อย่างชัดเจน 우리 마음에 쉼이 찾아오는 거예요. แล้วจะมีการพักผ่อนเกิดขึ้นในใจ 성경에도 ครับ 이야기하죠. ในพระคัมภีร์ได้พูดครับ 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 할 거다. จงรู้จักสัจจะสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลาย 그 เป็นไทย 진리가 누구냐? สัจจะนั้นคือใครครับ 예수님이에요. พระเยซูครับ 여러분 예수님을 잘 알면 자유가 와요. เมื่อเรารู้จักพระเยซูอย่างดีเนี่ยเราจะมีอิสระจะ 수고하고 เป็นไทย 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะ 여러분 ทำให้หายเหนื่อยและ 우리를 เป็นสุข 쉬게 하시는 분은 예수님밖에 없어요. ผู้ที่ทำให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุขมีแค่พระเย 그래서 ซูครับ 우리가 영생을 얻기 위해서도 เพราะฉะนั้นเพื่อเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ 예수님을 잘 알아야 돼요. ต้องรู้จักพระเยซูเป็นอย่างดีครับ 영생은 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 거라 그랬어요. ได้บอกว่าชีวิตนิรันดร์นั้นเนี่ยมันมาจากพระเยซูคริส 여러분 ต์ครับ 예수님을 잘 알면 เมื่อรู้จักพระเยซูอย่างชัดเจน 이분이 구원자구나. อ๋อท่านนี้นี่เองที่เป็นพระผู้ช่วย 이분이 내 죄를 사하셨구나. ท่านนี้ที่ได้ล้างบาปของเรา 그 죄의 문제도 우리가 잘해야 되는 게 아니고 เรื่องความบาปนี้เราไม่ได้เป็นคนเก่งครับ 예수님이 우리를 위해서 완벽한 구원을 이루셨어요. แต่พระเยซูได้ทรงได้ทำให้รอดอย่างสม 죄에 บูรณ์แบบ 대해서 แล้ว 우리가 ครับ 손댈 게 없어요. ไม่ต้องไปแตะต้องอะไรเพิ่มครับ 정말 예수님은 구원자예요. พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยจริง ๆ ครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 그래서 성경 힘써 여호와를 알자. ก็เลยบอกว่าให้เราได้รู้จักพระองค์ 여러분이 진짜 자, 제가 이 핸드폰이 있어요. ตอนนี้ผมมีมือถือครับ 제가 이 핸드폰을 사고 난 뒤에 หลังจากที่ผมซื้อมือถือ 저는 이제 종이 노트가 없어졌어요. กลายเป็นว่าทำให้ผมไม่ต้องมีกระดาษจดครับ 이제 우리 삼성에서 놓은 이제 노트 기능이 있는 이제 핸드폰을 샀는데 ผมได้ซื้อมือถือของซัมซุงครับรุ่นที่สามารถจดโน้ตได้ครับ 저는 이 핸드폰에 노트가 1,800권이 있어요. แล้วในมือถือของผมเนี่ยมีสมุดโน้ตอยู่ 1,800 เล่มครับ 내가 이 핸드폰이 조금 비싼 건데 มือถือรุ่นนี้ค่อนข้างแพงครับ 내가 이 기능을 다 잘 몰라요. แต่ผมไม่ค่อยรู้คือพวกอุปกรณ์ในนี้ทั้งหมดครับ 정말 우리가 핸드폰을 내가 샀지만 ถึงเราจะซื้อมือถือมา 내가 기능을 알면 알수록 이걸 잘 사용하듯이 ยิ่งเรารู้ความสามารถของมันก็จะยิ่งใช้ได้ดีครับ 여러분 요즘 차에도 아주 좋은 기능들이 많아요. อย่างรถยนต์เองครับก็จะมีพวกออปชันที่ดีเยอะครับ 모르면 운전만 해요. แล้วแต่บางคนขับรถอย่างเดียวครับ 핸드폰의 기능도 잘 모르면 ไม่รู้ก็คือความสามารถของมัน 통화하고 문자밖에 못해요.
บางคนเนี่ยใช้มือถือแค่โทรและส่งข้อความอย่างเดียวครับ 알면 알수록 이야 핸드폰 멋지네. แต่ยิ่งรู้ก็โอ้โหมือถือนี่ดีมากเลย 맞습니까? ถูกไหมครับ 정말 여러분 예수님을 알아야 영생도 얻고 ทุกท่านต้องรู้จักพระเยซูถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ 예수님을 알아야 우리 마음에 자유가 오고 ต้องรู้จักพระเยซูถึงจะมีอิสระเข้ามาในใจเรา 예수님을 알아야 우리 마음에 쉼이 와요. เมื่อรู้จักพระเยซูแล้วเมื่อมีจะได้รับการพักผ่อนในใจ 그러니까 이제 인생은 내가 잘해야 되고 เพราะฉะนั้นชีวิตเรา 내가 무엇을 하고 ไม่ใช่ว่าเราต้องเก่งและทำอะไร 이래서 우리 행복이 찾아오는 거 아닙니다. ถึงจะมีความสุขมาหาเราครับ 저도 이제 결혼하기 전에 ก่อนผมจะแต่งงาน 아 나는 이제 결혼하면 아내한테 잘해줘야지. ถ้าผมแต่งงานต้องทำดีๆกับภรรยาดีกว่า 아 자식 잘 키워야지. ต้องเลี้ยงลูกให้ดีดีกว่า 여러분 총각 때 그런 생각을 가진 거 다 이론이에요. ถ้าตอนหนุ่มเรามีความคิดอย่างนี้จะหย่ากันทุก 아 คนเลยครับ 솔로몬은 아내가 1000명이 있었는데 อย่างโซโลมอนเนี่ยมีภรรยา1,000 คนครับ 아 내가 이제 결혼하면 여자가 한 명인데 แต่ผมเนี่ยแต่งงานไปมีภรรยาแค่คนเดียวครับ 아 아내 한 명 내가 잘해주면 되지. แค่คนเดียวเองทำไม่ดีก็ไม่ได้เหรอ 잘해주면 돼 안 돼요? คิดว่าจะทำได้ไหมครับพูดทำ 잘해주면 돼 안 돼요? 진짜 그지 나하고 상관없어요. มันไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยครับ 우리가 어디에 속해서 태어났느냐. เราเกิดมาโดยผ่านทางอะไร 여러분 진짜 우리는 이제 죄를 가지고 태어났다. เราเกิดมาโดยที่มีบาป 우린 죄에 속해서 태어났어요. เราเกิดมาโดยที่มีความบาปเกิดมา 우리가 죄를 안 지으려고 하지만 เราก็พยายามจะไม่ทำบาปกันครับ ไม่เอา แต่มันก็ไม่ได้ครับ 아내한테 잘해주려고 하지만 เราพยายามจะทำให้ดีกับภรรยา 안 돼요. แต่ทำไม่ค่อยได้ครับ 자식 잘 키우려고 하지만 พยายามจะเลี้ยงลูกให้ดี 잘 안 돼요. แต่ทำไม่ค่อยได้ครับ 우리는 이제 그죠 이 몸을 가지고 있고 เรามีร่างกาย 몸은 마음의 지배를 받고 และร่างกายถูกครองจากจิตใจ 마음은 영의 지배를 받아요. และจิตใจถูกครองจากวิญ 이 ญาณ 마음이 어디 속해 있느냐에 따라서 มันขึ้นอยู่กับว่าจิตใจอยู่ที่ไหน 우리 삶이 결정돼요. ชีวิตของเราจะตัดสินตามนั้น 맞습니까? ถูกไหมครับ 내가 잘한다고 인생이 결정되는 게 아니고 ไม่ใช่เราต้องเก่งถึงจะมีการตัดสินอะไร 내가 어디 เกิดขึ้น 속해 있냐. แต่เราอยู่ตรงไหน 우린 죄를 가지고 태어났어요. เราเกิดมามีบาปครับ 우리는 정말 그죠 죄를 가지고 태어났다는 것은 การที่เราเกิดมามีบาปก็คือ 이미 우리는 사단에게 속해서 태어났어요. คือหมายความว่าเราเกิดมาในมารกับ 우리 มารแล้วครับ 사단의 지배를 받아요. แล้วถูกครองจากมารครับ 그 구원이라는 것은 ความรอดก็คือ 이 사단의 지배를 받고 있는 곳에서 จากที่ได้ถูกครองจากมาร 하나님의 세계로 옮기는 게 구원이에요. ย้ายมาสู่โลกของพระเจ้านั่นคือความรอดครับ 여러분 나하고 아무 상관없어요. ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยครับ 내가 열심히 하고 เราทำอย่างตั้ง 내가 ใจ 내 인생을 계획하고 เราตั้งแผนในชีวิต 그게 아니에요. ไม่ใช่แบบนั้นครับ 어디 속해 있느냐에 따라서 우리 운명이 결정돼요. ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ตรงไหนชีวิตของเราจะถูกกำหนดตามนั้น 여러분 ครับ 대한민국은 나라가 둘로 나뉘어졌습니다. ประเทศเกาหลีได้แบ่งออกเป็นสองครับ 여러분 세계에서 외세 침략을 가장 많이 받은 나라가 이스라엘하고 우리나라예요. ประเทศที่ถูกประเทศภายนอกคุกคามและบุกมากที่สุดคืออิสราเอลและประเทศเกาหลีครับ 정말 대한민국은 ประเทศเกาหลีเนี่ย 제대로 나라를 그저 갖지를 못했어요. ไม่ค่อยได้มีเป็นประเทศสักเท่าไหร่ครับ 아 중국이 그렇게 괴롭히고 ประเทศจีนเนี่ยสมัยก่อนก็มารังแกเยอะ 여러 가지 뭐 금나라도 있었고 그저 막 여러 나라가 있었는데 คือประเทศจีนสมัยก่อนครับก็จะมีประเทศหงส์อะไรอย่างเงี้ยครับมี 우리 그저 대한민국을 괴롭혔어요. มีประเทศเหล่านี้อยู่แล้วกลั่นแกล้งประเทศเกาหลี 아 ครับ 밑으로 또 일본이 있었어요. แล้วด้านใต้จะมีญี่ปุ่นครับ 일본이 막 쳐들어와서 괴롭혔어요. ญี่ปุ่นบุกเข้ามาแล้วรังแกครับ 아, 그렇게 외세 침략을 많이 받았어요. จะถูกบุกจากภายนอกเยอะแบบนี้ครับ 그런데 이제 같은 민족끼리 또 싸워가지고 แล้วก็มาทะเลาะกันเองในประเทศ 큰 전쟁이 일어났어요. ทำให้เกิดสงครามใหญ่ครับ 그래서 1950년도에 6월 25일 날 전쟁이 일어나면서 ได้เกิดสงครามตอนปี 그 1950 나라가 탁 갈라져 버렸어요. แล้วอยู่ดีแบ่งครึ่งประเทศ 위로는 북한, ตอนเหนือคือเกาหลีเหนือ 밑으로 남한이에요. ด้านใต้คือเกาหลีใต้
근데 이제 6.25 전쟁 이제 끝 마무리에 แล้วตอนจบสงคราม 625 สงครามเกาหลี 미군이 개입을 해가지고 우리가 거의 땅을 다 차지했는데 คืออเมริกามาเข้าร่วมครับจนยึดได้เกือบ 또 หมดแล้วครับ 중국이 또 내려왔어요. แต่อยู่ดีก็ประเทศจีนก็มาลงมาอีกครับ 아 북한 사람들이 이제 우리나라 이제 끝났다 하고 했는데 คนเกาหลีเหนือรู้บอกว่าพวกเราจบแล้ว 다시 피난을 왔어요. แล้วก็บุกเข้ามาอีกครับ 근데 제 아버님은 이제 북한에 살았는데 คือจริงๆแล้วพ่อของผมเนี่ยสมัยก่อนอาศัยที่เกาหลีเหนือ 이제 피난하면서 배를 타고 그지 이 대한민국 부산이라는 곳에 왔어요. แต่ตอนนั้นอพยพมาครับขึ้นเรือและมาถึงเมืองที่ชื่อปูซาน 나는 그것도 몰라요. ผมไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำครับ 우리 아버지가 북한에 살다가 คุณพ่อของผมอาศัยอยู่ที่เกาหลีเหนือครับ 남한으로 넘어와가지고 แต่ข้ามมาที่เกาหลีใต้ 그때 완전히 북한하고 남한하고 이제 헤어졌어요. เพราะฉะนั้นเนี่ยได้แบ่งประเทศเป็นครึ่งเลยครับเกาหลีเหนือกับ 나도 เกาหลีใต้ 모르게 이제 남한에 태어났죠. ผมเกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ 만약에 우리 아버님이 남한으로 안 넘어오고 북한에서 그대로 있었다면 ถ้าคุณพ่อของผมไม่อพยพมาและอยู่ที่เกาหลีเหนือเหมือนเดิม 와 내가 이제 북한에서 태어나가지고 ผมก็ต้องเกิดที่ประเทศเกาหลีเห 내가 นื 이 อ 자리에도 설 수도 없고 ผมก็จะยืนตรงนี้ไม่ได้ครับ 아직까지 고생할 거예요. ตอนนี้คงยังลำบากอยู่เหมือนเดิมครับ 이해갑니까? เข้าใจใช่ไหมครับ 나하고 아무 상관이 없었어요. ไม่เกี่ยวข้องกับตัวผมเลยครับ 아 우리 아버님이 이제 북한에 남한으로 넘어오는 바람에 แต่เพราะคุณพ่อของผมอพยพมาที่เกาหลีใต้ ผมก็เลยเกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ 내가 구원을 받은 것처럼 ผมก็เลยได้รับความรอด 내가 열심히 했습니까? ผมได้ทำอะไรตั้งใจไหมครับ 내가 대한민국 태어나려고 노력했습니까? ผมพยายามเพื่อจะเกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ไหมครับ 내가 한 게 아무것도 없어요. สิ่งที่ผมทำไม่มีเลยครับ 태어나 보니까 내가 대한민국이었어요. พอผมเกิดมาก็เป็นเกาหลีใต้แหละครับ 그 대한민국에서 태어나가지고 ผมก็เลยเกิดมาที่ประเทศเกาหลีใต้ 내가 구원도 받고 ได้รับความรอด 목사가 된 거예요. และได้กลายเป็นศิษยาภิบาล 내가 만약에 북한에서 태어났으면 ถ้าผมเกิดที่เกาหลีเหนือ 내가 목사가 안 됐을 거예요. ผมเป็นอาจารย์ไม่ได้หรอกครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 나하고 상관이 있어 없어요. เกี่ยวข้องกับผมไหมครับ 나하고 상관없어요. ไม่เกี่ยวข้องกับผมครับ 이 사단이 우리를 속여가지고 แต่มานี้หลอกเราครับ 인생이 나하고 상관 있는 것처럼 ทำให้ชีวิตของเรามันเกี่ยวข้องกับตัวเราเอง 죄를 지어도 내가 죄 지었어. เมื่อทำบาปฉันทำบาป 아, เอง 내가 죄 안 지어야지. ฉันต้องไม่ทำบาป 전부 다 나를 연관시키는 거예요. ทุกอย่างให้เชื่อมโยงกับตัวเราหมดเลยครับ 여러분 정말 우리가 행복하려면 ถ้าเราจะมีความสุขจริง 그죠? 사단의 세계에서 ๆ จากโลกของมาร 성경에 이제 이야기하면 ที่พระคัมภีร์พูดก็คือ 흑암의 권세에서 사랑의 나라로 옮겨져야 돼요. จะต้องย้ายจากอำนาจของความชั่วมาสู่แผ่นดินของพระเจ้า 여러분 ครับ 그 일들을 누가 하셨냐? และใครเป็นคนทำสิ่งนี้ครับ 예수님이 하셨다. พระเยซูครับ 여러분과 상관없이 ไม่เกี่ยวข้องกับตัวทุกท่าน 여러분은 죄악 가운데 있었고 ทุกท่านอยู่ท่ามกลางความบาป 죄를 짓고 살았고 และกระทำบาป 욕심을 따라 행했고 แล้วก็ติดตามความโล 우리는 ภ 그렇게 살았는데 เราใช้ชีวิตแบบนั้นครับ 우리와 상관없이 แต่โดยไม่เกี่ยวข้องกับเรา 흑암의 권세에 있던 우리를 จากเราที่อยู่ในอำนาจของความบาป 사랑의 아들의 나라로 예수님이 옮겨주셨어요. ได้ย้ายไปสู่โลกของความรักและของในพ 여러분 ระเยซู 그걸 ครับ 우리가 발견할 때 เมื่อตอนที่เราค้นพบสิ่งนี้ 내가 죄가 없네. อ้าวฉันไม่มีบาปแล้ว 나 นี่ 죄하고 상관없네. ไม่เกี่ยวข้องกับความบาปแล้วนี่ 내가 의인이네. ฉันเป็นคนชอบทำแล้ว 이걸 발견할 수 있어요. จะค้นพบสิ่งนี้ได้ครับ 자, 성경 한 장 보십시다. จะดูในพระคัมภีร์อีกที่หนึ่งนะครับ 자, 그 이야기를 조금만 보십시다. จะดูเรื่องนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ 자, 로마서 6장 14절. ในโรมบทที่6ข้อที่23นะครับ24นะครับ 로마서 6장 14절. ขอโทษนะครับในโรมบทที่6ข้อที่14นะครับ 같이 한번 읽어보십시다. เราจะลองมาอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3เพราะว่าบาปจะครอบงำท่านทั้งหลายต่อไปก็หาไม่ได้ เพราะว่าท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ แต่อยู่ใต้พระคุณ 자, 이 자세히 이제 우리 뜻 이제 세밀하게 보면서 이야기하십시다. จะอ่านอย่างละเอียดแล้วมาพูดกันทีละอย่างนะครับ 죄가 너희를 주관치 못하리니. บาปจะครอบงำท่านทั้งหลายต่อไป 반대적으로 거 하미다. 죄가 우리를 주관하는 영역이 있어요.
คือพูดง่ายๆครับจะมีวิญญาณที่ครอบงำครับ 여기는 이제 죄가 너희를 주관치 못하리니 ในนี้บอกว่าบาปจะครอบงำท่านทั้งหลายต่อไปหา 너희가 ไม่ 법 ได้ 아래 있지 아니하고 은혜 아래 있다. เพราะท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ 이야기하면 ถ้าพูดง่ายๆก็คือ 죄가 우리를 주관하는 영역이 있어요. บาปเนี่ยเป็นวิญญาณที่ครอบ 그 งำเรา 죄가 우리를 주관하는 영역이 있으면 เมื่อตอนที่บาปมีอำนาจจะครอบงำเรา 우리가 이제 법 아래 있게 돼요. เราก็จะอยู่ใต้ธรรม 그걸 บัญ 이제 ญัติ 사단의 영역이라 그러는데 นั่นคืออำนาจของมาร 그 이제 법 아래 있으면 ถ้าอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ 자꾸 내가 피구원자인데도 내가 잘하려고 애를 써요. ทั้งที่เราต้องเป็นคนที่ถูกช่วยแต่เราจะเป็นคนพยายามเอง 근데 ครับ 이거 죄가 우리를 주관할 수 없는 영역으로 들어오면 และเมื่อเข้าไปในการครอบงำที่บาป 여기 주인은 정말. 예수님인데 여기 주인은 예수님인데 แต่จริงๆแล้วเจ้านายนี้คือพระเยซู 여기 보면 이제 법 아래 있지 않고 은혜 아래 있다. ในที่บอกว่าไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ 은혜 ใต้ 아래 พระคุณ 있다는 것은 내가 무엇을 하는 게 아니고 พระคุณมันไม่ใช่เราต้องทำอะไรบางอย่าง 혼자 예수님이 일하시는 영역이에요. แต่เป็นช่วงที่พระเยซูที่เป็นผู้ช่วย 그래서 ทำงาน 이제 ครับ 구원을 받았다는 것은 การได้รับการความรอดก็คือ 죄가 주관할 수 없는 영역으로 ได้เข้าไปในส่วนที่บาปไม่สามารถครอบ 하나님이 ง 우리를 옮겨주시는 거예요. ำพระเจ้าได้ย้ายเราไปแล้วครับ 그게 우리 보고 잘해라는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าให้เราต้องทำให้ดี 구원자이신 예수님이 우리를 위해서 다 일하신 거예요. แต่พระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วยเนี่ยได้ทำงานให้เราทั้งหมดแล้วครับ 죄가 งั้นความบาป 더 이상 사단이 และมาร 우리를 주관할 수 없도록 ไม่สามารถครอบงำเราได้ต่อไป 은혜 영역으로 옮겨서 ได้ย้ายเราครับ 정말 예수님이 일하시는 영역으로 우리가 옮겨올 때 เมื่อที่เราย้ายไปสู่ในประเทศในแผ่นดินที่พระองค์ทรงทำงาน 우리가 달라지는 거예요. เราจะเปลี่ยนไปครับ 이해가십니까? เข้าใจไหมครับ 대답 잘 안 하시네. ไม่ตอบอีกแล้วนะครับ 이해갑니까? เข้าใจไหมครับ 이거 굉장히 중요해요. เรื่องนี้สำคัญมากเลยครับ 여러분 예수님은 구원자입니다. พระเยซูคือพระผู้ช่วยครับ 우리는 피구원자입니다. เราเป็นคนที่ถูกช่วยครับ 진짜 구원자신 예수님이 พระผู้ช่วยซึ่งเป็นพระเยซู 정말 구원자가 되셔서 ได้กลายเป็นพระผู้ช่วยจริง 우리와 상관없이 죄가 주관할 수 없는 영역으로 우리를 옮겨 주셨어요. ๆ ได้ย้ายเราไปสู่ที่ไม่บาปไม่สามารถครอบงำได้อีกต่อไปครับ 흑암의 권세에서 사랑의 아들의 나라로 옮겨 주셨어요. ย้ายจากอำนาจของวิญญาณชั่วเนี่ยไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าครับ 제가 이제 예화를 들어서 한번 이야기해 볼게요. ผมจะลองยกตัวอย่างและพูดคุยนะครับ 여러분 아프리카 가면 ถ้าไปที่แอฟริกา 특히 서부 아프리카 가면 โดยเฉพาะถ้าไปทางแอฟริกาตะวันตก 영어를 쓰는 나라가 있고 จะมีประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ 불란스를 쓰는 나라가 있어요. และจะมีประเทศที่ใช้ฝรั่งเศสครับ 영어를 쓰는 나라는 누가 지배했냐 보면 ถ้าดูประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษประเทศอะไรมาครอง 영국이 지배했던 나라예요. เป็นประเทศที่ประเทศอังกฤษมาครองครับ 불어를 쓰는 나라는 누가 지배했냐? งั้นพวกประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส 프랑스가 지배했던 나라예요. เป็นประเทศที่ฝรั่งเศสมาครองครับ 그죠? 근데 지금 이제 불어를 쓰는 나라는 ตอนนี้ประเทศที่ใช้ฝรั่งเศสภาษาฝรั่งเศส 지금도 프랑스 화폐를 써요. ตอนนี้ก็ยังใช้เงินของฝรั่งเศสครับ 그래서 그죠? 프랑스 화폐를 지금까지 쓰고 있어요. ตอนนี้ยังใช้เงินของฝรั่งเศสอยู่เหมือนเดิมครับ 자, 이제 우리 선교에 이제 베냉에 선교사님을 보냈어요. ทางมิชชั่นของเราได้ส่งมิชชันนารีไปที่เบเนง 이 ครับ 사람은 불란스 말도 잘 모르는데 และเขาเนี่ยก็พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ค่อยเป็น 베냉에 도착했어요. ไปถึงเบเนง 참 아프리카 열악한 나라지요. ประเทศแอฟริกาเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาครับ 먹는 음식이 안 맞아요. อาหารการกินจะไม่ค่อยถูกปากครับ 먹기가 너무 힘들어요. จะกินลำบากมากครับ 하나 시장을 갔는데 ครั้งหนึ่งไปตลาดครับ 여러분 잘 파리 이제 바게트 빵 알죠, 그죠? ทุกท่านรู้จักคือขนมปังของปารีสขนมปังบักเก็ตใช่ไหมครับ 프랑스는 이제 바게트 빵이 유명해요. ที่ปารีสเนี่ยขนมปังนี้จะมีชื่อเสียง 아주 ครับ 긴 빵이죠, 그죠? มันจะเป็นขนมปังยาวเลยครับ 그 빵을 파는 거예요. แล้วขายขนมปังนี้ครับ 와, 저거 사 먹으면 되겠다. เฮ้ยซื้ออันนี้กินดีกว่า 이제 빵은 이제 먹기가 괜찮잖아요. แล้วขนมปังก็กินน่าจะพอโอเค 그 ถูกไหมครับ 선교사님 막 그 아주머니 찾아가가지고 มิชชันนารีก็เลยไปหาคุณ 이 ป้า 빵 คนนั้ 하나 น 주세요. ขอขนมปังชิ้นหนึ่งครับ
비싼 줄 알았는데 엄청 가격이 산 거예요. ตอนแรกคิดว่าแพงแต่ถูกมากเลยครับ 그래 이제 돈을 이제 동전을 이래 해가지고 딱 줬어요. ก็เลยหยิบเหรียญและจ่ายเงินไป 그 아주머니가 동전을 막 세웠어요. คุณป้าก็นับเหรียญครับ 갑자기 동전을 바닥으로 탁 던져버리는 거예요. อยู่ดีก็เคลี้ยงเหรียญลงดินเลยครับพื้นครับ 깜짝 놀랐어요. มิชชันนารีคนนี้ก็ตกใจครับ 그것도 막 죽더만. แล้วเขาก็ไปหยิบ 왜 이거 주냐고 ทำไมให้อันนี้มา 막 화를 내는 แล้ว 거예요. ก็ว่าครับ 왜 그러냐. เพราะว่า 자 말은 잘 못하지만 ถึงจะพูดไม่ค่อยเป็น 자세히 보니까 แต่เมื่อดูดี 동전을 하도 오랫동안 사용해가지고 ๆ คือใช้เหรียญมานานมากแล้วครับ 글자가 다 지워졌어요. จนคือพวกคำเขียนประโยคมันลบออกไปหมดแล้วครับ 그 1프랑은 맞는데 คือ1 พลังถูกแล้วครับ 다 지워가지고 이제 베냉이란 나라에서는 แต่ว่ามันโดนลบออกหมดแล้ว และในประเทศเบนิง 그걸 동전으로 안 쳐줘요. เขาจะไม่นับเป็นเหรียญครับ เป็น 왜 เงิน 이런 돈 내냐? ทำไมจ่ายเงินแบบนี้ 너무 아주머니 값도 얼마 안 되는데 แล้วราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับ 그러면서 막 떼기장을 친 거예요. แล้วคุณป้าคนนี้ก็เลยเคลี้ยงครับ 죄송합니다. ขอโทษครับขอโทษครับ 당장에 돈을 바꿔가지고 돌려줬어요. ก็เลยไปแลกเงินมาแล้วมาคืนครับ 얼마 안 지나서 이 선교사님이 이제 오토바이를 샀어요. แล้วเวลาผ่านไปได้ไม่นานมิเชลคน 오토바이 นี้ไป 타고 ซื้อมอไซค์ครับ 막 가고 있는데 กำลังขับมอไซค์ไปอยู่ 기름이 떨어졌어요. น้ำมันหมดครับ 이제 주유소를 가서 기름을 다 넣었어요. ไปปั๊มน้ำมันแล้วไปเติมน้ำมัน 그 종이 돈이 좀 화폐 가치가 높잖아요. แล้วคือแบงค์จะมีราคาที่สูงถูก 종이 ไหมครับ 돈을 딱 줬어요. ก็เลยจ่ายเป็นแบงค์ไปครับ 그죠? 잔돈을 거스려 주는데 แล้วเขาก็ทอนเหรียญมา 주유소 직원이 저 외국 사람이네. คือคนเด็กปั๊มก็มองนั่นคน 그 ต่างชาตินี่ 주유소에도 이제 쓸모없는 1프랑 이제 그죠? 글자가 지워진 돈이 있었어요. แล้วในปั๊มเองก็มี อ่า หนึ่ง ใช่ ครั้ง อี เลข สาระ เหรียญหนึ่งครั้งที่มันโดนลบออกไปหมดแล้ว 이 ครับ 돈으로 거스름 돈 줘야지. งั้นคืนเงินทอนเป็นเงินเหรียญนี้ดีกว่า 그래가지고 이제 선교사님한테 그 소름 또 줬어요. แล้วก็เอาเหรียญนี้คืนให้กับ 선교사님이 전에 값 미셔리. 땅바닥을 팍 때렸어요. มิชลีนี้เมื่อรับมาก็โยนลงบนพื้นครับ 깜짝 놀라는 거예요. เขาตกใจครับ 저 외국 사람이 어떻게 알았지? คนต่างชาติรู้ได้ไง 왜 이거 주냐고? เอาเหรียญนี้มาให้ทำไม 죄송합니다. ขอโทษครับขอโทษครับ 다 바꿔주네. เขาเปลี่ยนให้หมดเลยครับ 그래서 이 베냉이란 나라에서는 글자가 지어진 1프랑은 동전 가치가 없어요. ประเทศที่ชื่อว่าเบเนงนี้เหรียญหนึ่งพลังที่ไม่มีตัวก็คือมันโดนลบออกไม่ค่อยมีเห็นเป็นประโยคเนี่ยไม่มีค่าครับ 이 선교사님이 이제 베냉 옆에 니제르라는 나라가 있어요. แล้วข้างๆเบเนงครับจะมีอีกประเทศหนึ่งครับ 거기에 이제 우리 선교사가 없기 때문에 전도하러 갔어요. ที่นั่นไม่มีมิชลีของเราก็เลยไปเผยแพร่ที่นั่น 그래 ครับ 이제 몇몇 사람하고 이제 전도하러 갔는데 ก็ไปเผยแพร่กับคนหลายคนครับ 택시를 탔어요. แล้วก็ไปขึ้นแท็กซี่ครับ 그러다가 이제 택시비 얼마입니까 하고 물어보니까 แล้วไปถามเขาว่าแท็กซี่เท่าไหร่แล้วครับ 그러다가 이제 주머니에 보니까 반질반질한 돈이 있는 거예요. พอจับดูในกระเป๋าก็มีเหรียญครับ 이 잔돈이 맞지 않아가지고 แต่เงินทอนก็คือจะให้เงินเนี่ยมันก็ไม่ถูก 그 돈을 줬는데 ไม่ตรงก็เลยเอาเงินเหรียญนี้ไปจ่ายครับ 운전기사가 아무 문제 안 삼는 거예요. แล้วคือคนขับรถรับไปโดยที่ไม่เป็นปัญหาอะไรเลยครับ 이상하다. แปลก 베냉은 안 그런데 ที่เบเนงนี่เครื่องเงินเหรียญเงินแล้ว 또 เนี่ย 빵가게에 가봤어요. ก็เลยลองไปร้านอื่นดูครับ 반질반질한 돈을 어떻게 줘봤어요. ไปให้เหรียญเงินที่มันไม่มีอะไรเขียน 아무 문제 안 삼는 거예요. เขาไม่นับเป็นปัญหาเลยครับ 똑같은 프랑스를 쓰는 나라인데 เป็นใช้เงินฟรังก์เหมือนกันครับ 베냉에는 반질반질한 돈을 가치 없게 여기지만 แต่ที่เบเนงเงินที่มันเงาวับที่มันเป็นไม่มีตัวเลข จะไม่คิดว่าเป็นเงินครับ 거예요. แต่ที่อีกประเทศหนึ่งนับว่าเป็นเงินที่มีค่าครับ 그래가지고 이제 그 선교사님 알았어요. แล้วไม่ใช่ในคนนี้ก็เลยได้รู้ครับ 야 이제 반질반질한 돈 있으면 ถ้ามีเงินที่เงาแบบ 내가 นี้เนี่ย 니제를 갈 때 이 돈을 써먹어야 되겠다. งั้นถ้าฉันไปที่อีกประเทศหนึ่งที่ชื่อว่ารีเจเนี่ย 여러분 ไปใช้เงินนี้ดีกว่า 반질반질한 1프랑 돈이 เงินหนึ่งฟรังครับ 베냉에 있을 때는 늘 구박을 받았어요. ที่มันเงานี้เนี่ยใช้ที่เบเนงจะโดนข่มเหงอยู่เป็นประจำครับ 이유 없이 사람들 막 땅에 막 던졌어요. เคลี้ยงลงบนพื้นบน 아이고 ดิน 아파. โอ้ยเจ็บ 왜 나를 던져? ทำไมต้องมาโยนฉันเนี่ย 그만 던져. เลิกโยนฉันได้แล้ว 아주 가치도 안 여겨주고 ไม่ให้มีค่าเลยครับ 그렇게 살았는데 ถ้าใช้ชีวิตมาแบบนี้ 니제로 가니까
แต่พอไปประเทศรีเจโร 가치를 이제 여겨주고 ได้ให้มีค่าครับ 바닥에 떼기장도 안 치고 ไม่เคลี้ยงลงบนดินด้วยครับ 진짜 그저 가치를 여겨주는 거예요. ได้ให้นับว่ามีค่าจริงๆครับ 이런 똑같은 반질반질한 1프랑도 เงินเหรียญฟรังก์1 ฟรังก์ครับที่เหมือนกันครับเงาเหมือนกัน 베냉에 있냐 니제르에 있냐에 따라서 차이가 나는 것처럼 มันขึ้นอยู่กับว่าอยู่ที่เบเนงหรืออยู่ที่รีเจโรต่างกันครับ ถูกไหมครับ 똑같은 돈인데 เป็นเงินเหมือนกันอันเดียวกันเลยนะครับ 어느 나라에 있냐 อยู่ที่ประเทศไหน 가치가 있고 없고 แล้วมันจะมีค่าและไม่มีค่า 대우를 받고 안 받고 จะได้รับการต้อนรับและไม่ได้รับการต้อนรับ 여러분 성경을 통해서 자세히 보면 ถ้าเราดูโดยผ่านทางพระคัมภีร์อย่างละเอียด 하나님은 우리 행위를 보지 않아요. พระเจ้าไม่ดูการกระทำของเราครับ 죄를 지었다고 지옥 보내는 게 아니에요. ไม่ใช่ทำบาปและส่งเราไปนรกค 우리가 รับ 어디 속해 있냐. แต่เราอยู่ที่ไหนครับ 우리가 어디 속해 있느냐에 따라서 사람들이 말하는 게 다르고 มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ตรงไหนการพูดของเราก็จะแตกต่าง 행동하는 게 다르고 การกระทำก็จะแตกต่าง 삶이 달라져요. ชีวิตจะแตกต่างค 그래서 รับ 내가 죄를 짓고 싶다고 죄 짓고 เมื่อเราอยากทำบาปทำบา 내가 ป 죄 안 짓고 싶다고 안 짓는 게 아니에요. แล้วเราไม่ทำบาปไม่ทำบาปไม่ใช่แบบนี้ 어디에 ครับ 속해 있느냐에 따라서 우리 인생이 딱 달라져요. มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ตรงไหนชีวิตเราจะเปลี่ยนไป 자, ตามนั้น 로마서 7장 14절을 보세요. เราจะดูในโรมบทที่7ข้อที่14นะครับ 로마서 7장 14절. โรมบทที่7ข้อที่14นะครับเรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นมาโดยฝ่ายพระวิญญาณ แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ถูกขายไว้ให้อยู่ใต้บาป 자, 여기 보면 ถ้าอยู่ในนี้นะครับ 육신에 속하여 죄 아래 팔려도다. ได้บอกว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ถูกขายไว้ให้อยู่ใต้บาป 맞습니까? ถูกไหมครับ 자, 쓴 게 또 죄송합니다. 여기 보면 และถ้าดูอีกนะครับ 아주 하나를 못 찾겠네. 잠깐만요. กำลังหาอีกข้อหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ 여러분 우리가 죄를 짓는 것은 การที่เราทำบาป 우리가 어디에 속해 있냐면 เรากำลังอยู่ตรงจุดไหนครับ 육신에 속해 있기 때문이고 เพราะเราอยู่กับบาป 우리 อยู่กับเนื้อหนัง 죄 아래 팔렸기 때문에 และเพราะเราถูกขายไว้ให้อยู่ใต้บาป 이 죄의 정욕이 우리 지체 중에 역사해 가지고 และวิญญาณของความบาปก็ทำงานในเรา 상관없이 죄를 짓는 거예요. และเราก็ทำบาปโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราครับ 여러분 우리는 이미 죄를 가지고 태어났다. ทุกท่านครับเราเกิดมาโดยที่มีบาปอยู่แล้ว 이미 ครับ 우린 죄에게 팔렸어요. เราถูกขายไว้อยู่ใต้ 우리 บาปแล้วครับ 죄를 짓고 싶지 않아도 죄를 지어야 돼요. ต่อให้เราไม่ทำบาปเราก็ต้องทำบาปครับ 정말 우리 욕심도 우리 욕심이 아니에요. ความโลภของเราก็ไม่ใช่ความโลภของเราเอง 너희 아비의 욕심을 너희도 행하고자 한다. แต่เราทำตามความต้องการของพ่อของเรา 여러분 우리가 원함을 따라 살지만 เราใช้ชีวิตตามความต้องการก็จริงครับ 원치 않는 인생을 살아야 돼요. แต่ต้องใช้ชีวิตในชีวิตที่เราไม่ต้องการครับ 이미 우리는 육신에 속해서 태어났기 때문에 เพราะเราเกิดมาในเนื้อหนัง 우리는 저주를 받을 수밖에 없는 인생이에요. เราเป็นชีวิตที่ได้แต่ถูกแช่งสาปครับ 하나님은 그런 우리를 และเราที่เป็นอย่างนี้ 구원자이신 예수님을 세워서 พระเจ้าได้ตั้งเราให้ 그 ตั้งพระเยซู 흑암의 권세에 있던 우리를 ที่ซึ่งเป็นพระผู้ช่วยครับ 이제 사랑의 아들이라 나로 옮겨가지고 และช่วยเราที่อยู่ใต้ความบาป 더 이상 그 죄가 주관할 수 없도록 ทำให้เราไม่มีบาปมาครอบงำได้อีกต่อไป 정말 하나님의 은혜 아래 살도록 하신 거예요. และทรงทำให้เราใช้ชีวิตในพระคุณของพระเจ้าครับ 이해가십니까? เข้าใจไหมครับ 여러분 우리가 이제 예를 들어 높이뛰기를 합니다. สมมุติว่าเราทำการกระโดดสูง 여러분 이제 자 여기 계신 분들이 막 달려와가지고 요 그지 강대상 위로 팍 올라올 수 있는 사람이 많지 않을 거예요. สมมติว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ครับ วิ่งจากตรงโน้นมาและวิ่งขึ้นมาบนเวทีได้ 이제 คงไม่เยอะ 여기 ครับ 젊은 애들 막 하면 막 뛰어가지고 탁 올라올 수 있는 사람도 있어요. อย่างจะมีคนหนุ่มๆครับที่สามารถวิ่งมาแล้วโดดขึ้นมาบนเวทีได้ครับภายในครั้งเดียว 이 이제 강대상을 저 앞에 갖다 놓고 สมมติว่าผมเอาธรรมาสน์มาวางไว้ตรงข้างหน้า 저 뛰어가지고 요 위에까지 올 수 있는 사람 이제 해봐라 그러면
แล้วรอให้คนวิ่งมาจากข้างหลังแล้ววิ่งมาโดดมาถึงบนธรรมาสน์นี้ 여 위에까지 그죠? 뛰어가지고 저 밑에서 올라올 수 있는 사람 손 들어보세요. ใครที่โดดจากด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาบนธรรมาสน์ตรงนี้ได้ยกมือขึ้นหน่อยครับ 그것까지는 잘 안 되겠죠, 그죠? ถ้าขนาดนั้นคงไม่ค่อยได้ถูกไหมครับ 여러분 왜 그러냐면 เป็นเพราะว่า 사람이 아무리 높이 뛰기를 잘하려고 해도 ไม่ว่าคนจะพยายามกระโดดสูงขึ้นขนาดไหนก็ตาม 지구에는 중력이 작용하고 있어요. โลกมีสิ่งที่เรียกว่า 그 แรงดึงดูด 중력이 막 당겨요. มันจะดูดเข้ามาครับ มันจะดึงครับ 당겨요. ดึงเข้ามาครับ 근데 여러분들이 이제 달나라에 가면 แต่ถ้าท่านไปบนดวงจันทร์ 여러분이 예를 2m를 뛴다 그러면 สมมติว่าทุกท่านสามารถสมมุตินะครับโดดได้2 เมตร 보통 뛰는 그죠? 뛴뛰기의 6배 이상을 뛴다 그러더라고요. จะสามารถโดดได้ที่เราโดดจากปกติถึง6 เท่าครับ 그죠? ที่นั่น 그냥 탁 뛰면 ถ้าเรากระโดดปุ๊บ 6배 이상을 뛰는 거예요. โดดได้มากกว่า6 เท่าที่เราโดดครับ 거기 중력이 작용하지 않기 때문에 เพราะที่นั่นไม่มีแรงดึงดูดครับ 거기 가면 다 높이뛰기 선수가 돼요. ถ้าไปที่โน่นเนี่ยจะเป็นนักกีฬากระโดดสูงกันทั้งหมดเลยครับเข้าใจไหมครับ 그 이제 내가 잘 뛰어서 잘 뛰는 게 아니라 มันไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นคนโดดเก่งและจะโดดเก่งครับ 지구라는 곳은 중력의 힘이 있기 때문에 내가 막 뛰고 싶어도 안 돼요. แต่โลกมีสิ่งที่เรียกว่าแรงดึงดูดครับไม่ว่าเราจะอยากจะโดดยังไงมันโดด 여러분 ไม่ค่อยได้ครับ 달나라에 가면 이제 중력의 힘이 없기 때문에 แต่เมื่อไปบนดวงจันทร์ไม่มีแรงดึงดูดครับ 전부 다 높이뛰기 선수가 돼요. คนทุกคนจะเป็นนักกีฬากระโดดสูงได้หมดเลย 여러분 ครับ 나하고 상관없이 โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา 어디에 있느냐에 따라서 우리가 높이 뛸 수 있는 거예요. มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหนเราสามารถกระโดดสูงได้ค 여러분 รับ 우리는 피구원자입니다. เราเป็นผู้ที่ถูกช่วยครับ 우린 죄를 못 이겨요. เราเอาชนะความบาปไม่ได้ค 우리가 รับ 잘해야 되는 게 아닙니다. ไม่ใช่เราต้องเก่งครับ 하나님이 구원자를 세워 주셨어요. พระเจ้าทรงตั้งพระผู้ช่วยให้ 예수님만 잘하시면 돼요. และพระเยซูเก่งคนเดียวก็ 근데 พอครับ 예수님이 여러분과 상관없이 แต่แล้วพระเยซูนี่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา 우리는 죄악 가운데 출생했어요. เราเกิดท่ามกลางความ 죄 บาป 없는 사람 아무도 없어요. ไม่มีใครที่ไม่มีบาปครับ 죄 안 짓는 사람 아무도 없어요. ไม่มีใครที่ไม่ทำบาปครับ 우린 죄에게서 못 벗어나요. เราหลุดพ้นจากความบาปไม่ได้ครับ 우리는 스스로 안 돼요. เราทำด้วยตัวเองไม่ได้ครับ 그런 우리 보고 잘해라는 것은 말도 안 되죠. แล้วบอกกับเรานี้ว่าต้องทำให้ดีมันเป็นไปไม่ได้ครับ 우리를 잘 아시는 하나님이 พระเจ้าที่รู้จักเราเป็นอย่างดี 우리를 너무너무 사랑해가지고 รักเรามากๆเลยครับ 야 너희들은 안 돼. นี่พวกเธอไม่ได้หรอก 내가 너희들을 사랑하잖아. ฉันรักพวกเธอนี่ 야 너희들이 죄를 지었지만 พวกเธอทำบาปก็จริง 내가 너희들을 지었잖아. แต่ฉันสร้างพวกเธอ 야 มา 내가 너희 주인이야. แล้วฉันก็เป็นเจ้านายของพวกเธอ 내가 책임져. ฉันจะรับผิดชอบ 내가 책임지고 내 아들을 보낼게. ฉันจะรับผิดชอบและจะส่งลูกของฉันไป 내가 다 해결할게. ฉันจะแก้ปัญหาทั้งหมด 예수님이 우리를 위해서 เพื่อพวกเรา 완벽한 구원자가 되셨어. พระเยซูได้เป็นพระผู้ช่วยที่สมบูร 우리를 ณ์แบบ 흑암의 권세에서 จากการครอบงำของวิญญาณชั่ว 사랑의 아들의 나라로 옮겨 주셨어요. ได้ย้ายเราไปสู่โลกของพระบุตรแห่งความรักนี้ 맞습니까? ถูกไหมครับ 이렇게 큰 소리로 이야기하는 대답을 안 하시네. ขณะผมพูดเสียงดังแล้วยังไม่ค่อยตอบกันเลยครับ 이 통역을 잘못해서 그런가? หรือว่าเป็นเพราะแปลไม่ดีนะครับ 여러분 구원자가 아닙니다. ทุกท่านไม่ใช่พระผู้ช่วยให้รอดนะครับ 요한복음 8장에 간음 중에 잡힌 여자 이야기가 나옵니다. ถ้าดูในยอห์นบทที่ 8 จะมีผู้หญิงที่ถูกจับฐานล่วงประเว 한 ณีครับ 여자가 간음하다가 현장에서 잡혔어요. มีผู้หญิงคนหนึ่งล่วงประเวณีและถูกจับครับ 서기관과 바리새인들이 이 여자를 끌고 왔어요. และธรรมจารย์และฟาริสีก็ลากผู้หญิงคนนี้มา 이 여자 비참해요. ผู้หญิงคนนี้รู้สึกน่าสมเพชตัวเองครับ 사람들 손에 돌이 다 들려 있어요. ในมือของผู้คนเนี่ยกำลังถือก้อนหินกันหมดเลยครับ 여러분 간음하다가 이제 잡히면 เมื่อตอนที่ล่วงประเวณีแล้วถูกจับ 이게 돌로 쳐 죽이라고 했기 때문에 เขาบอกว่าต้องเอาหินขว้างให้ตาย 돌에 맞아서 죽을 수밖에 없는 위치에 있었어요. เขาก็เลยอยู่ในจุดที่ต้องได้ถูกหินขว้าง 여러분 ตาย 이 여자도 죄를 짓고 싶지 않았어요. ผู้หญิงคนนี้เองก็ไม่ได้ 여러분 ทำบาปครับ 이스라엘에 율법이 있었기 때문에 ที่อิสราเอลมีธรรมบัญญัติ 특히 간음법은 정말 돌로 쳐 죽이라는 법이 있기 때문에 โดยเฉพาะกฎเรื่องล่วงประเวณีเนี่ยจะมีกฎว่าต้องเอาหินขว้างให้ 그 ตาย 위치에 서고 싶겠어요. และใครจะไปอยู่ตรงนั้นล่ะครับ 그 주변에 보니까 가족들도 있고 รอบข้างมองไปดูก็มีทั้งครอบครัว มีทั้งญาติ 친구들도 있고 มีทั้งเพื่อน 다 손가락질하고 ทุกคนชี้ว่าด่ากันหมด 고소하고 แล้วมาฟ้อง 어떻게
어떻게 이 동네에 저 여자가 간음했어? ผู้หญิงคนนี้มาลงปืนอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้ไง 자, 모든 사람들도 คนทุกๆคนเอง 간음한 그 여자를 향해서 정죄하고 고소했어요. ได้เอาผิดและฟ้องผู้หญิงคนที่ลง 이 ปืน 여자 นี้ 자신도 내가 어떻게 간음을 했을까? ผู้หญิงคนนี้เองก็นึกว่าทำไม 왜 ต้อง 내가 ลง 이런 ปืนนี้ 위치에 ด้วย 서야 되나? ทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงจุดนี้ 전부 다 내가예요. ทุกอย่างฉันหมดเลยครับ 여러분 그 여자가 간음한 것은 ที่ผู้หญิงคนนี้ลงปืนนี้ 이미 죄의 영역 아래 태어났기 때문에 เพราะเกิดในการครอบงำของความบาปแล้วครับ 아까 이제 죄가 주관하는 영역은 ในที่บาปมาครอบง 그죠 율법이 적용이 되기 때문에 ำเพราะว่าอยู่ใต้ความอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ 내가 아무리 죄를 안 지려고 해도 ไม่ว่าเราจะพยายามไม่ทำบาปยังไง 그 죄의 힘이 나를 끌면 죄를 지을 수밖에 없어요. แต่กำลังของความบาปไม่ได้ทำให้เราทำบาปครับ 여러분 사람들은 내가 죄를 짓고 싶어서 죄 지었다. คนจะชอบพูดว่าฉันอยากจะ 또 ทำบาปก็ 내가 죄를 ทำบาป 지었다. ฉันเป็นคนทำบา 아, 저 ป 사람 죄 지었네. อ๋อคนนั้นทำบา 아, 저 ป 나쁜 사람. เป็นคนไม่ดี 아니에요. ไม่ใช่ครับ 여러분 내가 죄를 짓고 싶어 죄 짓는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าเราอยากทำบาปก็เลยทำบาป 죄를 지을 수밖에 없는 죄를 지을 수밖에 없는 แต่ที่ต้องได้แต่ทำบาป 죄가 주관하는 영역 아래 있기 때문에 อยู่ในการครอบงำของบาปนี้ 죄의 힘이 나를 끌고 가면 แล้วเมื่ออำนาจของความบาปได้ 나와 ลากเราไป 상관없이 죄를 지어야 돼요. เราก็ต้องไปทำบาปเท่านั้นครับ 이 여자도 그런 사실을 몰랐고 ผู้หญิงคนนี้เองก็ไม่รู้ความจริงนี้ 그 돌을 들고 오는 사람도 그 사실을 잘 몰랐어요. แล้วคนที่ยกก้อนหินขึ้นมาถืออยู่รอบข้างก็ 그냥 ไม่ 저 รู้ 사람이 죄 지었어. แค่คิดว่าคนนี้ทำบา 아, ป 저 사람이 간음했어. คนนี้ล่วงโปรเวณี 돌로 쳐 죽여야 돼. ต้องเอาหินคว้างให้ตาย 아주 무섭지요. น่ากลัวมากเลยครับ 여러분 진짜 이거는 진짜 사단이 우리를 그렇게 끌고 가요. คือมาลากเราไปอย่างนี้จริง ๆ ครับ 근데 이 여자가 원치 않게 예수님 앞에 끌려왔어요. แต่ผู้หญิงคนนี้ได้ถูกลากมาอยู่ข้างหน้าพระเยซู 이것도 โดยที่ไม่ต้องการ 재밌는 แต่ทีนี้สนุกมากเลยก็คือ 하나님이 우리를 살리시기 위해서 เพื่อพระเจ้าจะช่วยเราให้รอด 율법을 주셨어요. ได้ให้ธรรมบัญญัติครับ 율법의 목적 중에 이제 율법의 목적 중에 하나가 ในจุดมุ่งหมายหนึ่งของธรรมบัญญัติก็คือ 우리를 죄인 만들어서 ได้ทำให้เราเป็นคนบาป 예수님 앞에 끌고 가요. และลากเรามาหาพระเย 이 ซู 여자는 예수님 앞에 간다고 생각도 안 했어요. ผู้หญิงคนนี้ไม่คิดเลยครับกำลังไปหาพระเยซู 사람들의 손 앞에서 끌려서 예수님 앞에 이래 갔어요. ได้ถูกผู้คนลากไปอยู่ต่อหน้าพระเยซู 자기와 상관없이 예수님의 영역 안에 들어왔어요. ได้เข้าไปอยู่ในอำนาจของพระเยซูโดยที่ไม่ต้อง 예수님하고 함께 있는 중에 โดยที่ไม่รู้ตัว 사람들이 예수님 앞에 그 사람을 이제 고소했어요. และผู้คนก็ฟ้องผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าพระเยซู 모세의 율법에 이러한 여자를 돌로 치라 명하였는데 ในกฎของโมเสสบอกให้เอาหินขว้างผู้หญิงแบบนี้ 당신은 어떻게 할 겁니까? แล้วคุณจะว่าอย่างไง 그 예수님 땅에 막 서셨어요. พระเยซูก็ไม่รู้เขียนอะไรบนดินครับ 일어나셔가지고 แล้วก็ลุกขึ้นมา 너희 중에 죄 없는 자 돌로 치라. ในพวกท่านที่ไม่มีผิดก็เอาหินขว้าง 사람들이 그 이야기를 듣고 เมื่อผู้คนได้ยินเรื่องนี้ 양심의 가책을 받아서 ก็ผิดรู้สึกผิด 다 물러갔어요. ทางจิตใต้สำนึกและจากไปกันหมดเลยครับ 죄 없는 사람 없잖아요. ทุกท่านครับเพราะไม่มีคนที่ไม่มีบาปครับ 죄 안 지은 사람 없잖아요. ไม่มีคนที่ไม่ทำบาปครับ 이 여자는 죄가 드러났을 뿐이지. ผู้หญิงคนนี้แค่บาปมันปรากฏออกมา 아, 예수님 너무 멋져요. พระเยซูเท่มากเลยครับ 죄 없는 자 돌로 치라. คนที่ไม่มีบาปให้เอาหินขว้าง 그동안 정말 고소하고 정죄했던 사람들이 พวกผู้คนที่มาฟ้องมาว่า 어린아이부터 어른으로까지 다 물러갔어요. ตั้งแต่เด็กจนคนชราไปจาก 예수님 กันหมดเลย 영역 ครับ 안에 들어오면 เมื่อเข้าไปอยู่ในอำนาจของพระเยซู 예수님이 구원자이기 때문에 เพราะพระเยซูเป็นพระผู้ช่วย 예수님이 일하셔요. พระเยซูจะเป็นคนทำงานครับ 예수님이 이제 일하시기 시작했어요. พระเยซูเริ่มทำงาน 손가락으로 땅에 쓰셔가지고 เริ่มเขียนอะไรบนดิน 너희 중에 죄 없는 자 돌로 ใน 치라. พวกท่านที่ไม่มีผิดก็เอาหินขว้างก่อน 그 한마디에 고소와 정죄하던 사람을 다 물러가게 하셨어요. เพราะคำเดียวนี้ครับทำให้คนฟ้องและคนว่าเนี่ยจากไปกันหมดเลยครับ 구원자이신 예수님 너무 멋지잖아요. พระผู้ช่วยที่เป็นพระเยซูเนี่ยรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากเลยครับ 금방 죄인이라고 고소하고 정죄하고 돌을 들었던 사람들이 พวกผู้คนที่มากล่าวโทษมาว่ามาด่าและถือก้อนหินขึ้นมา 예수님 한마디 앞에 다 물러가 แต่ 버렸어요. ด้วยคำเดียวของพระเยซูจากไปกันหมดเลยครับ 여러분 그분이 구원자예요. ท่านนั้นเนี่ยแหละครับคือพระผู้ช่วย
예수님이 또 손가락으로 땅에 서셨어요. และพระเยซูก็เขียนอะไรบนดินอีกครั้งหนึ่ง 또 일어나셨어요. และลุกขึ้นมา 너를 정죄한 자가 없냐? ไม่มีใครเอาโทษเจ้าแล้วหรือ 너를 고소한 자가 없냐? ไม่มีใครฟ้องเจ้าแล้วหรอ 주님 없습니다. ไม่มีครับพระองค์ 이제 예수님하고 그 여자만 남았어요. เหลือเพียงแค่พระเยซูกับผู้หญิงคนนี้ 예수님이 나도 너를 정죄하지 않아. พระเยซูก็พูดว่าฉันก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน 이 예수님이 이 여자 보고 죄 없다 그러는 거예요. พระเยซูบอกกับผู้หญิงคนนี้ว่าไม่มีบาปครับ 첫 번째 율법은 정말 그저 법은 이 율법은 이 여자를 죄인이라고 정죄했지만 ตอนแรกเนี่ยท้าวบัญญัตินี้เนี่ยได้กล่าวโทษผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นคนที่มีบาป 그 죄인이 되어서 예수님 앞에 끌려 나왔지만 และเขาได้ถูกลากมาด้วยเป็นคนบาปต่อหน้าพระเย 예수님 ซู 손가락으로 다시 서셔가지고 แต่พระเยซูได้เขียนบนดินอีกครั้งด้วยนิ้วอีกครั้งหนึ่ง 법을 바꿔버렸어요. และเปลี่ยนกฎครับ 생명의 성령의 법을 서셨어요. ได้เขียนกฎแห่งชีวิตกฎแห่ง 그 พระวิญญาณ 일어나서 너 이제 죄 없다. ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่าเธอไม่มีบาปแล้ว 자, 율법으로 생각하면 우리가 정말 정죄를 받고 เราเนี่ยได้ถูกกล่าวโทษ 고소를 당하고 แล้วก็ถูกฟ้อง 죽임을 당할 수밖에 없지만 และถูกฆ่าเท่านั้นครับ 예수님은 법을 통째로 바꿔버렸어요. แต่พระเยซูได้เปลี่ยนกฎไปทั้งหมดเลยครับ 생명의 성령의 법을 이야기하시면서 ได้พูดถึงกฎแห่งพระวิญญาณและชีวิต 나도 너를 정죄하지 않아. ฉันก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน 여러분 이 여자가 한 게 아무것도 없습니다. สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำไม่มีอะไรเลยครับ 구원자이신 예수님이 일을 다 하셨어요. และพระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วยทำงานทั้งหมด 예수님이 ครั 그 บ 자리에서 ในที่นั้น 법을 바꾸니까 เมื่อพระเยซูเปลี่ยนกฎ 이 여자가 살아났어요. ผู้หญิงคนนี้ก็ฟื้นขึ้นครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 여러분 이 여자가 한 게 있어 없어요? มีสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำไหมครับ 여러분 이 여자는 똑같은 간음 중에 잡힌 여자인데 ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ถูกจับ 이 ฐานโรค 여자가 ป่วย 한 นี้ 게 เหมือนกัน 아무것도 ครับ 없는데 이 여자가 한 게 아무것도 없는데 และสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำไม่มีอะไรเลย 예수님이 영역을 옮겨 주셨어요. แต่พระเยซูได้ช่วยย้ายให้ผู้หญิงคนนี้ครับ 고소도 물러가게 하고 ได้ทำให้การฟ้องได้จากไป ได้ทำให้การกล่าวโทษจากไป 예수님이 죄 없다고 이야기하는 แล้ว 거예요. พระเยซูพูดว่าไม่มีบาปครับ 자, 로마서 8장을 보십시다. แต่จะดูในโรมบทที่8นะครับ 8장 1절. บทที่8ข้อที่1นะครับดังนั้นการลงโทษจึงไม่ 로마서 8장 1절 2절. ในโรมบทที่8ข้อที่1และ2นะครับเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซู 자, 8장 1절에 보면 ถ้าในบทที่8ข้อที่1นะครับ 이제 예수 안에 있는 자에게는 결코 정죄함이 없다. ได้บอกว่าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริ 예수님 สต์ 밖에 있다가 คนคนนั้นจากที่อยู่ข้างนอกพระเยซู 정말 그죠 죄가 주관하는 영역에 있다가 อยู่ในส่วนที่บาป 죽을 กำลังครอบง 수밖에 없는 위치에 있었어요. ำและอยู่ในตำแหน่งที่ต้องตายเท่านั้น 그 예수님을 만나면서 แต่เมื่อได้พบกับพระเยซู 예수님 안으로 들어왔어요. ได้เข้ามาในพระเยซูครับ 예수 안에 있는 자에게 결코 정죄함이 없다고 이야기합니다. แล้วก็ได้พูดว่าคนที่อยู่ในพระเยซูไม่มีการล 자, งโทษครับ 2절에 보면 ถ้าในข้อที่2 이는 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 เพราะว่ากฎแห่งพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูค 죄와 ริสต์ 사망의 법에서 너를 해방했다. ทำให้เขาได้หลุดพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย 여러분 새로운 생명의 성령의 법은 คือกฎใหม่ในพระวิญแห่งกฎแห่ง 우리를 พระวิญญาณในชีวิต 죄에게서 해방을 시켜줘요. ได้ให้เราพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย 왜냐하면 예수님이 구원자가 되셔서 เพราะพระเยซูได้กลายเป็นพระผู้ช่วย 우리 죄를 십자가에서 끝내버렸기 때문에 และจบความบาปของเราบนกางเข 더 น 이상 우리가 죄가 없거든요. เราก็เลยไม่มีบาปอีกต่อไปครับ 자, 제가 이야기한 것처럼 เหมือนกับที่ผมพูดไป 우리나라는 남북한이 갈라졌어요. ประเทศของเราเกาหลีเนี่ยได้แบ่งออกเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ 정말 저는 남한에 태어났습니다. ผมเกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ 이 북한에 있는 사람들이 참 고생스러우니까 แต่คนทางฝั่งเกาหลีเหนือน่าสงสารมากเลยครับ 많이 이제 북한을 탈북을 해요. ก็เลยจะมีคนเกาหลีเหนือเนี่ยจะหนีเข้ามาประเทศเกาหลีใต้กันเยอะมากครับ 탈북하기가 쉽지가 แต่ 않아요. การหนีออกมาไม่ง่ายครับ 그 압록강이라는 강을 건너야 되고 ต้องข้ามแม่น้ำอับลก 또 ครับ 중국에 넘어갔어요. แล้วข้ามไปประเทศจีน 중국에 넘어간다고 다 된 게 아니에요. แล้วไม่ใช่ข้ามไปประเทศจีนแล้วจะจบ 근데 ครับ 중국 사람들도 다시
북한 잡으면 북한으로 돌려줘요. เพราะถ้าคนจีนจับได้จะส่งไปที่เกาหลีเหนือใหม่ครับ 그 이제 중국 이제 북한에 있다가 중국으로 넘어가도 완전한 탈북이 아니에요. ต่อให้หนีออกจากประเทศเกาหลีเหนือถือว่ายังไม่หนีไม่ 어떻게 이제 ยังไม่สำเร็จครับ 태국에 넘어오면 이제 태국은 그 탈북을 허락해요. หนีมาจนลงมาถึงประเทศไทยแล้วประเทศไทยจะยอมรับและให้หนี 하도 북한이 고통스러우니까 แต่เพราะว่าเห็นคนเกาหลีเหนือทุกข์ทรมานกันมาก 많은 사람들이 탈북을 했어요. คนมากมายก็เลยหนีออกกันเยอะมากเลยค 진짜 รับ 죽음을 무릅쓰고 탈북을 했어요. เสี่ยงตายและหนีออกมากันครับ 근데 이제 막 단속이 심해져 가지고 แต่เริ่มมีการตรวจดูอย่างเข้มงวดขึ้น 탈북하다가 잡히면 ตอนหนีออกมาก็โดนจับกลางคัน 아주 힘든 막 그 수용소에 보내 가지고 แล้วจะส่งเข้าไปในพวกคุกที่มัน 심한 고통을 주었어. ลำบากและเหนื่อยมากให้ความทุกข์ 다시는 ที่หนัก 탈북할 มา 수 ก 없도록 하는 거예요. เพื่อที่จะไม่ให้ออกมาได้อีกครับ 그래도 탈북을 하는 거예요. แต่ก็ยังหนีอีกครับ 차라리 북한에 사는 것보다도 ถ้าจะอยู่ที่ประเทศเกาหลีเหนื 죽는 อ 게 낫겠다. ขอตายจะดีกว่า 얼마나 고통스러우면 그렇겠어요. ทุกข์ขนาดไหนจนถึงคิดอย่างนี้แหละครับ 이제 어떤 이제 한 20명 정도 제가 정확한 인원은 잘 모르겠는데 มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมก็ไม่รู้จำนวนคนอย่างชัดเจนนะครับ 한 20명 정도 되는 인원이 มีคนประมาณ20คนครับ 정말 오랫동안 계획을 해가지고 ได้จัดแผนเป็นเวลานานมากครับ 일단 중국으로 넘어갔어요. ตอนแรกข้ามไปที่ประเทศจีนก่อน 아까도 말했죠. 중국에 넘어간다고 다 해결되는 게 อย่าง 아니에요. ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่ข้ามไปถึงจีนแล้วจะจบครับ 이 사람들이 또 뭐 그저 막 진짜 뭐 고생해야 막 이제 동남아로 넘어올 수 있기 때문에. พวกเขาก็จะลำบากกันมากเพื่อจะข้ามมาทางอาเซียน 근데 뭔가 하나 그 특별한 계획이 생각났어요. แต่ก็นึกถึงแผนหนึ่งครับที่พิเศษครับ 중국에 있는 대사관들은 ในประเทศจีนจะมีพวกสถานอัครราชทูตครับ 중국에 미국 대사관이 있다. คืออย่างเช่นมีสถานทูตอเมริกาที่ประเทศจีน 그 대사관이 차지하고 있는 곳은 중국이 아니고 미국이에요. แล้วที่ดินส่วนที่สถานทูตมีไม่ใช่ของจีนแต่คือของอเม 여러분 ริ 이 กา 태국에도 대사관이 많죠? อย่างประเทศไทยก็มีสถานทูตเยอะใช่ไหมครับ 다 태국 땅이 아니에요. ไม่ใช่ที่ดินของประเทศไทยนะครับ 대사관이 있는 땅들은 ที่ดินที่สถานทูตมีอยู่ 미국이고 เป็นอเมริกา 대한민국이고 เป็นเกาหลี 영국이고 เป็นอังกฤษ 다른 나라예요. เป็นประเทศอื่นครับ 그래서 다른 나라의 법이 적용이 돼요. แล้วจะมีกฎของประเทศอื่นเนี่ย 그 อยู่ครั 진짜 บ 중국 땅에 있는 미국 대사관이지만 ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานทูตอังกฤษสถานทูตอเมริกาในที่อยู่ประเทศจีน 이곳은 미국입니다라고 이야기해요. แต่จะพูดว่าที่นี่คือประเทศอเมริกา 거기는 중국 법의 적용을 받지 않고 ที่นั่นจะไม่มีผลกระทบกับกฎของ 미국 จีน 법의 적용을 받아요. แต่จะมีผลกระทบกับกฎของอเมริกา 그 무리 중에 아주 똑똑하신 분이 그걸 발견했어요. แล้วคนที่ฉลาดคนหนึ่งได้ค้นพบสิ่งนี้ครับ 밤중에 잠을 안 자고 ก็ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอน 정말 어렵게 미국 대사관 앞에 몰려왔어요. แล้วก็มุงล้อมเข้ามาถึงที่หน้าสถานทูตอเมริกา 근데 경비원은 중국 공안인 거예요. แต่ยามเฝ้าเป็นคนจีนครับ 저 경비원을 통과해야 대사관에 들어가는데 ต้องผ่านยามนี้ไปถึงจะเข้าไปถึงสถานทูตได้ครับ 총 들고 딱 서 있어요. แต่เขาถือปืนรอครับ 저걸 어떻게 뛰어넘지? จะข้ามเขาไปได้ยังไง 근데 대사관이 이제 문이 보통 이제 잠겨 있죠. ปกติสถานทูตทั่วไปจะล็อกประตูครับ 언제 문을 여냐면 จะเปิดประตูเมื่อไหร่รู้ไหม 아침에 ครับ 대사관 지역에 출근한다고 딱 들어올 때 이제 문이 열려요. ตอนเช้าพวกพนักงานในสถานทูตตอนที่เข้าเริ่มงานเนี่ยจะ 그 เปิดประตู 시간을 ครับ 철저히 이제 계산을 했어요. เขาคำนวณเวลานั้นครับ 그래가지고 이제 우리가 이제 대사관 앞에 안 보이게 딱 숨었다가 แล้วคนกลุ่มนั้นก็ซ่อนตัวอยู่ครับ 그 ให้ไม่คนเห็น 시간에 딱 이제 찾아와가지고 แล้วไปหาตอนเวลานั้น 자 내가 하나 둘 셋 할 때 ถ้าฉันนับ1 2 3 한 사람도 빠짐없이 한꺼번에 몰려가자. วิ่งไปทั้งหมดพร้อมกันเลย โดยไม่เว้นแต่คนเดียว 갑자기 많은 사람이 몰려면 공안들도 당혹할 거다. เพราะถ้าอยู่ดีคนมากมายวิ่งไปพวกยามเฝ้าเองก็ตกใจ 다 작전을 세워가지고 ตั้งแผนกันอย่างนี้ครับ 하나 1 둘 2 셋 했어요. 3นับ 막 소리 지르면서 막
대사관 정문에 쳐들어갔어요. เขาก็ตะโกนแล้ววิ่งไปบุกเข้าไปทางหน้าประตูครับสถานทูต 그 시간은 출근 시간이기 때문에 แล้วเวลานั้นเป็นเวลาเข้า 문이 งาน 열려 있었어요. ประตูมันเปิดอยู่ครับ 막 밀고 들어가니까 แล้วดันกันเข้าไปครับ 깜짝 놀랐어요. คนก็ตกใจครับ 막 밀고 들어가 미국 그 대사관으로 딱 들어갔어요. พวกคนกลุ่มนั้นก็ดันกันเข้าไปถึงสถานทูตอเมริกา 어디에 왔어요? เข้าไปที่ไหนแล้วนะครับ 미국에 들어온 거예요. เข้าไปที่อเมริกาแล้วครับ 대사관 안에 들어왔다는 것은 เข้าไปในสถานทูตหมายความว่า 미국에 들어온 거예요. ได้เข้ามาที่อเมริกา 미국 법의 적용을 받아요. แล้วได้รับผลกระทบกับกฎของอเม 중국이 ริกา 함부로 못해요. คนจีนทำอะไรไม่ได้ครับ 이해갑니까? เข้าใจไหมครับ 그 사람들이 이제 미국 안에 들어와가지고 คนเหล่านั้นได้เข้าไปในอเมริกา 망명 신청을 했어요. แล้วได้ยื่นเอกสารขอ 그 เข้า 망명 신청이 อ 받아져가지고 พยพครับ แล้วทางอเมริกา 그 ก็รับ 많은 사람들이 미국으로 이제 비행기 타고 간 거예요. คนมากมายนั้นก็เลยนั่งเครื่องบินไปที่อเมริกา 여러분 중국 법으로는 그 사람이 잡히면 그게 사망이지만 ด้วยกฎของประเทศจีนถ้าคนเหล่านั้นถูกจับ 이제 ต้องตายครับ 미국 법으로서는 이제 그 사람이 생명을 얻은 것처럼 แต่ด้วยกฎของอเมริกาทำให้พวกเขาได้ชีวิต 여러분 우리는 분명히 죄를 가지고 태어났고 พวกเราทุกคนเกิดมามีบาป 우린 죄를 지을 수밖에 없는 인생이고 และเราเป็นชีวิตที่ได้แต่ทำบาป 내가 원치 않아도 죄를 지어야 되고 ถึงเราไม่ต้องการก็ต้องทำบาป 우리는 사단의 지배를 받고 있었기 때문에 เพราะเราถูกครอบงำจากมาร 진짜 저주를 받을 수밖에 없고 เราก็เลยได้แต่ต้องได้รับ 영원한 การสา 지옥에 ป 갈 แช่ง 수밖에 없고 ต้องไปสู่นรกที่ชั่วนิรันดร์ 정말 불행한 삶을 살 수밖에 없는 우리인데 เป็นพวกเราที่ได้แต่ใช้ชีวิตที่โชคร้ายไม่มี 예수님 ความสุข 하나님 우리를 너무 사랑하셔서 แต่พระเยซูพระเจ้ารักเรามากครับ 자기 아들을 아끼지 않고 우리를 내어 주셔가지고 และไม่เสียดายลูกของท่านเองและให้กับเรา 우리를 흑암의 권세에서 จากอำนาจแห่งความชั่วและความ 사랑의 ตาย 아들의 나라를 옮겨놨어요. ย้ายเราไปสู่โลกของพระเยซูคริสต์แห่งชีวิต 이제 죄와 사망의 법이 적용되는 게 아니고 ตอนนี้กฎแห่งความตายไม่มา 생명의 성령의 법이 적용되는 곳으로 옮겨놨어요. ไม่มีผลกระทบกับเราแต่เป็นผล 거기는 กระทบ 정죄가 없어요. ที่มีกฎแห่งชีวิต 거기는 죄가 없어요. ที่นั่นไม่มีการเอาโทษไม่มีการ 거기 안으로 옮겨 ล 주어서 งโทษและย้ายไปสู่ที่นั่น 거기는 이제 하나님과 우리가 하나가 되고 ที่นั่นเราเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าครับ 천국에 갈 수 있는 소망을 주신 거예요. และให้ความหวังที่จะไปสู่แผ่นดินสวรรค์ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 여러분 이런 하나님의 사랑이 있어요. มีความรักของพระเจ้านี้อยู่ครับ 이 사실을 발견할 때 เมื่อค้นพบความจริงนี้ 우리는 더 이상 우리가 수고하는 게 아니라 เราไม่ใช่คนที่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป 시간이 너무 많이 원래 제사법을 오늘 아침에도 못 하고 จริงๆอยากจะพูดถึงเรื่องการถวายบูชาวันตอนเช้าก็ไม่ได้พูด 이제 นะ 할 ครับ 차례인데 저녁에도 이제 시간 벌써 다 돼버렸어요. แต่ช่วงบ่ายเย็นวันนี้ก็เวลาก็หมดไปแล้วอีกแล้วนะครับ 저녁을 먹어야 되잖아, 그죠? ครับ วันนี้ก็น่าจะต้องสรุปแล้วนะครับ 먹지 말고 할까요? หรือว่าไม่กินข้าวเย็นแล้วพูดต่อดีไหมครับ 그래도 저녁 먹어야지, 그죠? แต่ยังไงก็ต้องกินข้าวเย็นถูกไหมครับ 정말 우리와 상관없이 하나님이 우리를 사랑하셔서 พระเจ้าทรงรักเราโดยที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา 중국 법이 적용되는 데가 아니고 ไม่ใช่ที่ที่มีกฎมีผลกระทบกับกฎของจีน 미국 법이 적용되는 대사관에 들어가면 แต่เมื่อเข้าไปในสถานทูตที่มีผลกระทบกับกฎของอเมริกา 다 살아난 것처럼 พวกเขาก็เลยรอดกันหมดครับ 이제 우리는 죄가 주관할 수 없는 영역 เราเนี่ยมีวิญญาณที่บาปครอบง 예수님이 우리를 구원하신 곳 ำและที่พระเยซูทรงช่วยเรา 정죄가 없는 곳으로 우리를 옮겨 주셨어요. ย้ายเราไปสู่ที่ที่ไม่มีการเอาโทษ 그래서 우리는 더 이상 죄가 없어요. เราก็เลยไม่มีบาปครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 우리는 하나님과 하나가 됐어요. เราได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าแล้วครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 우리는 정말 하나님의 사랑을 입은 거예요. 그래서 เราได้รับความรักจากพระเจ้า 정말 하나님 우리 어떤 사랑과 상관없이 โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเรา 우리를 เลยครั 죄에서 บ 구원하실 뿐만 아니라 ไม่ใช่ช่วยเราจากความบาปเท่านั้น 영원한 행복을 누릴 수 있도록 하게 하신 거예요. แต่ทรงทำให้เราได้เพลิดเพลินกับชีวิตนิรันดร์ 하여튼 되는 대로 이야기하십시다. ครับยังไงก็ตามครับจะพูด 원래 เรา 이 จะพูดได้นะค 제사법 รับ 이야기하면 참 재미가 있는데 เดี๋ยวถ้าพูดถึงเรื่องถวายบูชาจะสนุกมากเลยครับ 여기까지 이야기하겠습니다. แต่วันนี้จะขอพูดเท่านี้ 제가 นะครับ 기도하고 마치겠습니다. เดี๋ยวผมขออธิษฐานและจบนะครับ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 참 우리를 이곳으로 불러주시고 ทรงเรียกเรามาที่นี่ 참 우리도 죄악 가운데 출생했고 แล้วก็เราได้เกิดในท่ามกลางความบาป 우리가 원치 않는 삶을 살아야 했었고
และเราจำเป็นต้องใช้ชีวิตที่เราไม่ต้องการ 죄를 짓고 싶지 않아도 죄를 지어야 했었고 ถึงจะไม่ต้องการจะทำบาปก็ต้องทำบาป 참 불행한 인생을 살 수밖에 없는 우리인데 เป็นพวกเราที่ได้แต่ใช้ชีวิตอย่างโชคร้าย 참 우리는 인간입니다. เราเป็นมนุษย์ครับ 하나님의 형상을 따라 지음을 받았습니다. ได้ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้าครับ 진짜 이런 우리를 사랑하신 하나님, แต่พระเจ้าที่ทรงรักเหล่านี้ 진짜 우리를 위해서 당신의 아들을 아끼지 않으셨습니다. แล้วท่านก็ไม่ได้ทรงเสียดาย 그만큼 우리를 아들과 같이 생각하시고 ลูกของท่านเพื่อเรา 정말 아무도 정말 지옥에 가기를 원치 ท่านทรง 않으시고 คิดแล้วว่าเราเป็นเหมือนรูปแบบนี้ แล้วไม่ต้องการให้ใครสักคนห 모든 นึ่งไปนร 사람이 ก 구원을 받아서 생명에 이르고 แล้วก็อยากจะได้รับให้ทุกคนได้รับความรอดได้รับชีวิต 이 땅에 살면서도 정말 예수 그리스도와 함께하는 인생으로 แล้วด้วยชีวิตที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับพระเยซูคริสต์ 정말 이 복된 인생을 살아갈 수 있도록 하게 하신 주님 앞에 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ทรงทำให้เราได้ใช้ชีวิตที่เป็นพระพรแบบนี้ด้วยครับ 정말 우리는 행복한 사람입니다. เราเป็นคนที่มีความสุขมาก 우리 ครับ 하나님과 하나입니다. เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าครับ 정말 감사합니다. รู้สึกขอบคุณมากครับ 남은 시간에 축복해 주시고 ขอทรงโปรดอวยพรเวลาที่เหลือ 예수님 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 아멘. 네, 마치겠습니다. ครับขอจบเท่านี้นะครับ